염소 농장. ข้าพเจ้ารู้สึกนะครับอันนี้มันเข้าใจผิดว่ามันเหมือนโรงเลี้ยงสัตว์นะครับเดี๋ยวจะอธิบาย 제가 여러분에게 반갑습니다라고 했더니 เมื่ออาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในวันนี้ 아멘 해서 염소인 줄 알았습니다. เสียงแพะนะครับเสียงแม่ 우리 다시 한번 여러분과 함께 인사를 나누겠습니다. เราจะทักทายกันอีกรอบนะครับ 만나서 반갑습니다. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับให้มีกำลังไม่ใช่แบบนี้อาเมนมันเสียงร้องของแพะ 만나서 반갑습니다. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ 여러분을 예수 다 ขอพระเยซูอวยพรทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ 저희 교회는 해외 선교를 목적으로 2026년 목회 계획을 세웠습니다. คริสตจักรนะครับของข้าพเจ้าของพวกเราก็นะครับตั้งแต่ปี 2014 นะครับเราก็ทำพันธกิจต่างประเทศนะครับมากขึ้นตั้งแต่ปีนั้น 그 해외 선교는 여러 가지 방법이 있지만 하나님께서 우리 교회에게 주신 해외 선교의 방법은 มิชชั่นทางประเทศนะครับมีหลายรูปแบบนะครับที่แต่พันธกิจที่พระเจ้าฝากไว้กับคริสตจักรซันซงจุงอังที่เกาหลีของข้าพเจ้าและพี่น้องเกาหลี 각 나라마다 가면서 하나님의 말씀을 전하고 복음을 전해서 목회자들을 깨우고 평신도들을 설교를 통해서 깨우는 그 방법으로 선교의 목적을 가지고 있습니다. นะครับพันธกิจที่พระเจ้าฝากไว้กับข้าพเจ้าและพี่น้องเกาหลีที่มาวันนี้นะครับเป็นลักษณะที่ไปนะครับต่างประเทศแล้วก็สอนพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะตื่นตัวนะครับตื่นตัวของผู้รับใช้ไฟจิตวิญญาณ 이것이 하나님께서 우리 교회에게 주신 사명입니다. อันนี้เป็นการทรงเรียกของพระเจ้าสำหรับคริสตจักรซันซงจุงอังครับ 2주 전에 저희 교회는 2 สัปดาห์ที่แล้ว 남아프리카 공화국에 붕해를 갔다 왔습니다. แล้วก็คริสตจักรของเราก็ไปที่ประเทศนะครับประเทศแอฟริกาใต้เซาท์แอฟริกา 피곤이 풀리기도 전에 여러분에게 말씀을 전하기 위해서 하나님께서 보내주셔서 왔습니다. 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาไปที่ประเทศนั้นนะครับแล้วก็อาทิตย์นี้ก็เราก็เตรียมตัวมาที่เมืองไทย 다음 달 7월 마지막 주에는 저 스리랑카의 목회자 세미나에 갑니다. แล้วเดือนหน้านะครับกรกฎาคมนะครับพวกเราก็จะไปพันธกิจที่ประเทศสรีลังกาด้วยนะครับ 또 10월에는 인도 붕해를 เดือนตุลา 가는데 คมนะครับคริสตจักรซันซงจุงอังก็ไปทำพันธกิจที่ประเทศอินเดียด้วย 작년에 인도 붕해를 갈 때는 5,000명의 목회자와 ปีที่แล้ว 성도들이 นะครับ 모였습니다. ตุลาของปีที่แล้วพวกเราก็ไปที่ประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ผู้รับใช้ประมาณ 5,000 คนนะครับมาร่วมงานนะครับ 5,000 คน 작년에 인도 부흥성회를 할 때에 힌두 교인들 전혀 예수를 믿지 않는 힌두 교인들이 100명이 참석을 했습니다. แล้วนะครับคนศาสนาฮินดูนะครับก็มาร่วมประมาณ500 คนนะครับแล้วก็500 คนนะครับมีความสนใจในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ก็เลยมาร่วมแล้วก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูในงานนั้นด้วย 그들 100명이 전부 예수님이 나의 구세주라고 고백하고 예수 믿기로 작정했습니다. นะครับพวกเขานะครับทั้งหมดนะครับต้อนรับพระเยซูคริสต์อย่างสุดจิตสุดใจนะครับแล้วก็สารภาพว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของตัวเอง 그래서 올해 10월 달에 인도에 붕해를 갑니다. ก็เลยเดือนตุลาของปีนี้นะครับที่จะถึงนี้ก็ไปอีกรอบนะครับที่ประเทศอินเดียเพราะว่าพวกเราก็ได้เห็นผลที่เกิดขึ้น 그때는 예수님을 믿지 않는 힌두 교인들을 1,000명을 초청한다고 합니다. แล้วปีนี้นะครับพวกเขาก็จะชวนนะครับคนฮินดูนะครับ 1,000 คนนะครับมาร่วมงานของตุลาปีนี้ด้วย 여러분들이 기도해 주셔서 힌두 교인 땅에 예수의 복음이 전해지도록 하나님의 복음에 열매가 있기를 바랍니다. ก็เลยขอให้พี่น้องนะครับช่วยอธิษฐานนะครับสำหรับพันธกิจที่ประเทศอินเดียนะครับที่จะมีในเดือนตุลาปีนี้นะครับขอให้ทั้ง 1,000 คนที่เป็นคนฮินดูนะครับทั้งหมดนะครับเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า 또
2월에는 미얀마 땅에 복음을 들고 갑니다. แล้วเดือนธันวาปีนี้นะครับพวกเราก็จะไปพันธกิจที่ทำพันธกิจที่ประเทศพม่าด้วยครับพม่า 여러분과 함께 만나게 하신 분은 하나님이십니다. ก็เลยข้าพเจ้านะครับเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนกันนะครับในการที่เราได้พบกันในวันนี้นะครับพระเจ้ามีแผนกันแน่นอนนะครับ 지금은 여러분들이 첫 시간이기 때문에 나도 얼떨떨하고 여러분들도 얼떨떨할 อัน 겁니다. นี้เป็นชั่วโมงแรกก็เลยเราก็ยังไม่คุ้นเคยยังไม่รู้จักกัน ก็เลยไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เป็นใครอย่างนี้สงสัยอยู่ใช่ไหมครับ 그러나 여러분들이 말씀을 집중해서 들으면 반드시 성령께서 여러분의 심령에 뜨거운 체험을 주실 แต่ 겁니다. เมื่อพี่น้องตั้งใจฟังคำสอนในครั้งนี้นะครับพระเจ้าจะฟื้นฟูนะครับจิตวิญญาณของทุกท่านแน่นอนครับ 집중해서 꼭 들으셔서 여러분을 통하여 태국 땅이 예수의 복음의 물결로 파도치기를 ก็ 바랍니다. เลยขอให้ทุกท่านนะครับมีความตั้งใจในการเรียนในครั้งนี้นะครับและขอพระเจ้าทรงให้การฟื้นฟูเกิดขึ้นผ่านทางชีวิตของท่านทั้งหลายด้วย 저를 처음 보시는 분 한번 손들어 보세요. ที่นี่นะครับมีใครบ้างที่ได้เจออาจารย์โคเป็นครั้งแรกนะครับมีไหมครับ 내리셔요. 가. 왜 여기는 왜 손 안 들어? 너는 왜 손 안 들어? ทำไมไม่ยกมือครับ 올해 처음 봤잖아. ก็ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ 하나님의 말씀은 살리는 영입니다. พระเจ้าของพระเจ้านะครับเป็นพลังนะครับที่ฟื้นฟูชีวิตไฟวิญญาณของมนุษย์เราได้ 죽은 영을 살리십니다. นะครับชีวิตที่ตายแล้วนะครับฟื้นขึ้นมาได้นะครับเมื่อมีพระเจ้าของพระเจ้า 병들어 죽어가는 육체를 살립니다. คนที่กำลังจะมีโรคป่วยนะครับพระเจ้าของพระเจ้าสามารถรักษาให้หายได้ 악한 영에 매여서 신음하는 사람들을 악한 영을 몰아내서 살립니다. แล้วพระเจ้าของพระเจ้าสามารถขับไล่ผีมารซาตานวิญญาณชั่วจากชีวิตของลูกของพระเจ้าได้ 저는 여기 태국 땅에 절대 놀라운 것이 아닙니다. ก็เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นไม่ใช่นะครับที่มันพระเจ้าสามารถทำได้สิ่งเหล่านี้นะครับ 나는 이곳에 여러분에게 제가 경험하고 체험하고 알고 있는 하나님의 말씀을 전하러 왔습니다. ก็เลยข้าพเจ้าก็ตั้งใจมานะครับเพื่อจะเผยพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงฝากไว้กับข้าพเจ้าสำหรับทุกท่านที่มา 잘 들으시고 하나님의 말씀이 여러분의 심령에 새겨지기를 ก็เลย 바랍니다. ขอให้พระวจนะของพระเจ้านะครับถูกจารึกไว้ในศิลาแห่งจิตวิญญาณของทุกท่าน 그래서 그 말씀이 여러분을 만나는 모든 사람들을 살리는 능력이 되기를 ก็เลย 바랍니다. ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่ท่านทั้งหลายได้พบในครั้งนี้นะครับเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่จะช่วยคนมากมายผ่านทางชีวิตของท่านเช่นเดียวกัน 대한민국에 복음이 들어온 지 약 120-30년이 되었습니다. นะครับข้าวประเสริฐเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้นะครับในประเทศเกาหลีเมื่อประมาณ130 ปีที่แล้วครับ 처음에 들어와서 수많은 교회에 대한 핍박이 있었지만 그 핍박을 순교로 이겨가면서 엄청난 부흥을 이뤘습니다. ในช่วงแรกที่ข้าวประเสริฐเข้ามาในประเทศนะครับเกาหลีนะครับมีการข่มเหงมากมายนะครับแล้วก็มีคนที่ถูกฆ่านะครับถูกข่มเหงแล้วตายก็มีจำนวนมากครับ 그런데 지금은 대한민국의 한국 교회가 죽어가고 있습니다. แต่ปัจจุบันนะครับคริสตจักรเกาหลีนะครับกำลังจะมีอุปสรรคมากขึ้นในทุกวันนี้ปัจจุบันนะครับ 그 이유는 예수의 피를 망각하고 있기 เพราะว่า 때문이요. ผู้รับใช้หลายคนในเกาหลีนะครับลืมพระคุณของโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า 또 하나는 하나님의 말씀의 능력을 잃어버리고 있기 แล้ว 때문입니다. ผู้รับใช้หลายคนนะครับไม่ค่อยเชื่อนะครับในฤทธิ์อำนาจของพระวจนะของพระเจ้าด้วย 여러분을 통하여 태국 땅이 부흥이 일어나기를 바랍니다. แต่หวังว่านะครับขอให้พระเจ้าใช้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายในการฟื้นฟูไฟวิญญาณนะครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ 그러기 위해서는 반드시 두 가지를 잊어버리면 안 됩니다. สำหรับสิ่งนี้นะครับเราต้องจำสองอย่างครับสองสิ่ง 예수 십자가의 피의 은혜를 잊어버리면 เรา 안 ต้อง 됩니다. นะครับจำพระคุณแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไปนะครับอย่างสม่ำเสมอ 또 하나는แล้วอีกอย่างหนึ่ง 하나님의 말씀을 잊어버리면 안 เราต้อง 됩니다. มีพระวจนะของพระเจ้าในการรับใช้ในการชีวิตของเรานะครับ 그래서 오늘 비록 짧은 시간이지만 여러분과 함께 예수의 피와
하나님의 말씀의 능력 제가 체험한 것을 여러분과 함께 성경 말씀을 통해서 전하려고 합니다. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันเรื่องพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระชนะของพระเจ้านะครับที่เจิมชีวิตของข้าพเจ้าอย่างไรขอให้สิ่งนั้นเจิมชีวิตของท่านทั้งหลายอย่างนั้นนะครับ 작년에 요한계시록의 서론 부분을 말씀드렸습니다. เสวนาปีที่แล้วนะครับก็เราก็ได้เรียนรู้เรื่องวิวรณ์ใช่ไหมวิวรณ์ 기억하고 계십니까? จำได้บ้างไหมครับจำไหมครับ 기억해? เรียนอะไรบ้างครับ 기억하냐고. จำได้ไหมสิ่งที่เรียนมีอะไรบ้าง 저기 언니 아니요? 언니? 동생? เริ่มเป็นพี่สาวหรือน้องสาวมีใช่ไหมครับ 뭐라고? 많이 있답니다. 예? 네, 언니 동생들이 많이 아, 있다고. 많이 있다고. 이건 통역하지 마세요. 많이 있다고 해서 난 돼지 새끼인 줄 알았네. 이건 통역하지 마세요. 자, 오늘 여러분과 함께 작년에 제가 요한계시록 그 소아시아를 한다고 했었나요? 네네네. 맞습니다. 여러분과 함께 작년에 약속하신 대로 이번에 소아시아 요한계시록에 나오는 소아시아 7교회를 통해서 은혜를 받을 것입니다. นะครับเสวนาครั้งนี้ก็จะเรียนคริสตจักร7แห่งในวิวรณ์นะครับเหมือนกันนะครับ 저희가 주어진 시간이 총 11시간입니다. แล้วก็จะมี11คาบเรียนนะครับในเสวนาครั้ง 11시간 นี้ 중에서 제가 8시간을 여러분과 แล้ว 함께 อาจาร 말씀을 ย์ 나눌 겁니다. ก็จะสอนนะครับ8ครั้งนะครับ8คาบเรียน 그리고 세 타임은 이 แล้ว 세 ก็ 타임은 มี3ครั้งนะครับ 아직 방콕에 도착하지 않았지만 이따 저녁에 도착하실 목사님과 함께 세 타임의 시간을 통해서 은혜를 받을 จะมี 겁니다. อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาถึงคืนนี้นะครับยังไม่ถึงนะครับ 여러분과 함께 8시간의 설교를 들으면서 오늘은 작년에 여러분들이 요한계시록의 말씀을 들었지만 그리고 여기 듣지 않으신 분과 그리고 워낙 머리가 나빠서 잊어버린 분을 위해서 오늘 이 첫 번째 타임은 전체적인 요한계시록의 그림을 한번 그려드릴 겁니다. ชั่วโมงแรกนี้นะครับเราจะทบทวนนะครับสิ่งที่พี่น้องบางคนเรียนในปีที่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่นะครับมีสมองไม่ดีนะครับที่มาเรียนในปีที่แล้วนะครับแต่อาจารย์ก็ใจดีนะครับที่จะให้ทุกคนนะครับจำอีกครั้งให้ได้อย่างนี้นะครับ 그리고 이따 박수를 치려면 뜨겁게 하나님 앞 영광의 박수를 ถ้าปรบ 치고 มือนะครับปรบมือดังๆหน่อยนะเด็กถวายพระเกียรติพระเจ้า 요한 그 다음에 이따 두 번째 타임부터는 요한계시록 소아시아 7교회 첫 번째 에베소 교회부터 함께 은혜를 แล้ว 나누겠습니다. ก็ชั่วโมงนี้นะครับจะทบทวนนะครับแล้วก็ชั่วโมงที่สองนะครับเราจะเรียนตั้งแต่คริสตจักรเอเฟซัสนะครับต่อไปครับ 요한계시록 1장 1절의 말씀을 우리 한 เราจะ 목소리로 อ่านวิวรณ์ 읽겠습니다. บทที่1ข้อที่1นะครับ 우리 선교사님과 한 목소리로 읽습니다. 요한계시록 1장 1절. เราจะอ่านวิวรณ์บทที่1นะครับข้อที่1นะครับเราจะอ่านพร้อมกันนะครับวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับโยมผู้รับใช้ของพระองค์นี่ข้อที่1นะครับ 우리가 성경을 이해할 때 중요한 것이 있습니다. เมื่อเราเข้าใจพระคัมภีร์นะครับมีสิ่งสำคัญมากนะครับเป็นหลัก 성경을 읽을 때는 첫째 누구의 관점으로 보느냐가 대단히 중요합니다. มุมมองของใครนะครับเราจะมีมุมมองอย่างไร มุมมองของใครนะครับในการเข้าใจพระคัมภีร์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก 오늘날 성경을 읽는 예수를 믿는 많은 사람들의 오해와 착각이 바로 뭐냐면 성경을 읽을 때 거의 대부분이 자기 자신의 관점으로 본다는 겁니다. สิ่งที่คริสเตียนหลายคนนะครับทำผิดพลาดก็คืออ่านพระคัมภีร์หรือเข้าใจพระคัมภีร์โดยมุมมองของตัวเองครับมุมมองของตัวเองมีแต่มุมมองของตัวเอง
ในการเข้าใจพระคัมภีร์ 내 상황에 맞게 성경을 이해하고 ก็เลยตามสถานการณ์ของตัวเอง แล้วก็ตามนั้นนะครับพยายามเข้าใจพระคัมภีร์ตามสถานการณ์ของตัวเอง 내 처지에 맞게 이 상황을 ตาม 성경을 สภาพ 해석하는 ต 겁니다. ่างๆของตัวเองนะครับในการเข้าใจพระคัมภีร์ทำแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ 이렇게 자기 자신의 관점으로 성경을 이해할 때 하나님이 성경을 통해서 우리에게 말씀하신 의도와 완전히 빗나가게 됩니다. เมื่อเราใช้มุมมองของตัวเองในการเข้าใจพระคัมภีร์นะครับแล้วก็นะครับตีความหมายหรือเข้าใจพระคัมภีร์ยังไม่ถูกต้องบ่อยครั้งจริงๆครับ 하나님께서 성경을 통해서 나에게 요구하시는 삶은 이 방향인데 ถ้านะครับพระคัมภีร์ก็คือพระทัยของพระเจ้านะครับมีความหวังสำหรับชีวิตของฉันในทิศทางนี้นะครับ 내가 성경을 통해서 이해하는 내 상황과 내 처지에 맞춰서 성경을 이해하는 나의 삶의 관점은 이 방향으로 ด้วยนะครับ 간다면 นะครับทิศทางของชีวิตของตัวเองนะครับมันตรงข้ามกับทิศทางแห่งความหวังของพระเจ้านะครับถ้าเราใช้มุมมองของตัวเองในการเข้าใจพระคัมภีร์นะครับเป็นทิศทางตรงข้ามกันกับทิศทางของพระเจ้าเลย 저 잘 보시오. 우리 한국 그 뭐라고 그러셨죠? 한국 염소세요. 예, 잘 들으셔요. 자, หนุนใจให้ฟังดี 보세요. 만약에 이런 삶을 우리가 예수를 50년 믿었다고 ๆถ้าเรา 할지라도 เป็นผู้ที่มีทิศทางที่ตรงข้ามกับทิศทางความหวังของพระเจ้านะครับมาเป็น50ปี60ปีมาถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราเป็นยังไง 이 사람이 마지막 최후에 가는 곳이 어디냐면 지옥. แล้วสุดท้ายคนที่เข้าใจพระคัมภีร์แบบนี้นะครับสุดท้ายเขาจะไปสวรรค์หรือตกนรกครับ 여러분들은 천국과 지옥이 있다는 걸 믿으십니까? พี่น้องทราบไหมครับว่ามีนรกจริงและมีสวรรค์จริงทราบไหมครับ 대답을 안 하시는 분이 계시는데 다시 한번 물어볼게요. พี่น้องทราบไหมครับว่ามีนรกจริงๆมีสวรรค์จริง 여러분들은 천국과 지옥이 있다는 사실을 확실히 믿으십니까? ๆนะครับเชื่อมั่นจริงๆไหมครับว่ามีนรกมีสวรรค์ 그러면 천국을 누가 이걸 다 막아놨으니 이쪽으로 갈 수가 없잖아. 이걸 อันนี้ 이쪽으로 นะครับ 막아놨으니 มีวางตรงนี้ทำไมอาจารย์ก็อยากไปตรงนั้นแต่ไปไม่ได้ 다시 이쪽에 와서 여러분들은 천국과 지옥이 있다는 걸 믿으셔요? พี่น้องนะครับมีสวรรค์มีนรกจริงๆนะครับเชื่อไหมครับ 그러면 천국은 누가 가요? แล้วใครไปสวรรค์ครับใครไปสวรรค์우리가 간다 신자가 간다 신자가 간다. 천국은 누가 가요? ใครไปสวรรค์ครับ 천국은 누가 가? ใครไปสวรรค์ 우리 모두 신자들이 갑니다. 부처를 믿는 사람도 신자라고 그래요. นะครับผู้เชื่อเหรอครับผู้เชื่ออะไร 다시 물어볼게요. อาจารย์ถามอีกที 천국은 누가 갑니까? ใครไปสวรรค์แน่นะครับ 천국은 누가 가요? ใครไปสวรรค์ 응? 의인이 간답니다. 의인이 갑니까? ผู้ชอบทำเหรอครับ 천국은 누가 가요? ใครไปสวรรค์회개한 사람 자, 예수 믿는 사람 물어볼 때나 얘기하지 지금 ไม่ต้องตอบนะครับ 설명하려니까 เวลาอาจาร 얘기하는 ย์ถามก็ตอบมานะครับไม่ต้องตอบเอง 천국은 누가 ใครไปส 가느냐면 วรรค์ 죄를 해결한 ก็คือ 사람이 ใช่ครับคนที่ 천국을 가는 거예요. คนที่ได้มีการไถ่บาปคนที่ไม่มีบาปนะครับ 자, 천국 누가 가요? ใครไปสวรรค์ครับพี่น้อง 죄를 해결한 사람이 คน 천국 ที่ 가는 ได้ 겁니다. จัดการเรื่องความบาปของตัวเอง เรียบร้อยนะครับ อย่างสะอาดเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสวรรค์ได้ 더럽게 떠드네. ไม่ต้องพูดอีกแล้ว ไม่ต้องพูดอีกแล้ว อาจารย์ฟังแล้วนะครับฟังแล้ว 첫 시간이니까 이게 아니, 아부가 정말래. 이 장단이 잘 안 맞아서 그래요. นะครับ เราก็ช่วงเลขยังไม่รู้จักกันก็เลย อันนี้ก็บางทีนะครับ 다시 물어볼게요. 천국은 누가 가요? ใครไปสวรรค์ครับ
죄가 없는 사람 죄가 없는 사람이 가는 것이 아니라 죄를 해결한 사람이 천국 가는 คน 거예요. ที่ได้จัดการเรื่องความบาปของตัวเองอย่างเรียบร้อยนะครับเขาไปสวรรค์ได้ครับ 다시 물어볼게요. 천국에는 누가 가요? ใครไปสวรรค์ครับ네, 죄를 해결한 사람이 이 세상에 어느 누구도 죄가 없는 사람이 เพราะว่า 없습니다. นะครับในโลกนี้ไม่มีสักคนที่ไม่มีความบาปไม่มีเลยครับ 그래서 죄값은 사망이기 때문에 이 죄 때문에 지옥에 가는 겁니다. ค่าจ้างของบาปคือความตายก็เลยนะครับเมื่อเราตายแล้วก็ตกนรกนะครับด้วยค่าจ้างของบาปของเรา 그래서 이 지옥에 가지 않고 천국에 가려면 반드시 이 죄를 해결해야 천국에 갈 수 있는 겁니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องจัดการเรื่องความบาปของตัวเองให้เรียบร้อยถึงจะได้ไปสวรรค์ได้นะครับ 이 세상에서 이 세상에서 내 영혼을 지옥 가게 하는 이 죄를 해결하는 어떤 방법도 없고 어떤 종교도 없습니다. แต่ในโลกนี้นะครับไม่มีวิธีอะไรที่ช่วยเราได้ ไม่มีศาสนาใดนะครับที่ช่วยเรานะครับเรื่องความบาปของตัวเรานะครับไม่มีอะไรที่ช่วยเรื่องความบาปของเรา 아무리 부처를 믿고 알라를 믿고 แม้ว่าเราก็มี 자기가 ความเชื่อ 믿는 ในนะครับศาสตราจารย์นะครับหรือนะครับอัลลาห์หรืออะไรนะครับพระอื่นๆนะครับ 자기가 믿는 어떤 신을 믿어도 그 신은 절대 우리의 죄를 해결할 수가 แต่ศาสตราจารย์หรือศาส 없다는 นานั้นนะครับไม่สามารถจัดการเรื่องความบาปของเราได้นะครับ 이 죄를 해결하시는 유일한 방법, 유일한 능력은 예수님이 ผู้ที่จัดการเรื่องความบาปของเราทุกคนให้เรียบร้อยได้นั้นมีแต่พระเยซูคริสต์เจ้า 내 죄를 해결해 주셨다는 사실을 믿는 믿음으로 죄를 해결받는 แล้ว 겁니다. ทุกคนที่มีความเชื่อจริงๆในพระเยซูว่าพระเยซูจัดการเรื่องความบาปของตัวเองนะครับเขาสามารถไปสวรรค์ได้นะครับ 그리고 회개할 때 그 죄를 용서받는 แล้ 겁니다. วเมื่อเขาสารภาพบาปนะครับอยังจริงใจนะครับเขาก็ได้รับอภัยจากพระเจ้า 그 사람이 하나님의 말씀에 순종할 때 그 발걸음은 천국 가는 영혼의 เมื่อผู้นั้น 발걸음이 되는 겁니다. นะครับเชื่อฟังพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ แล้วชีวิตของเขาก็ไปถึงที่ไหนไปถึงสวรรค์ในสุดท้ายนะครับ 그래서 우리의 신앙생활은 항상 요 두 가지를 잊어버리면 안 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นนะครับมีสองอย่างที่สำคัญมากมายในการใช้ชีวิตของเราทุกคนครับ 첫째, 안티는 내 죄를 날마다 해결받기 위하여 예수님이 난루에 피 흘려 죽으신 십자가의 은혜를 잊어버리면 안 됩니다. เราต้องนะครับต้องจำพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะชำระความบาปของเราในทุกๆวันได้ 두 번째 절대 잊어버리지 말아야 될 것이 하나님의 말씀입니다. แล้วอันที่สองนะครับที่สำคัญมากมายนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้า 그 하나님의 말씀이 항상 나를 간섭해야 됩니다. นะครับเราต้องให้พระวจนะของพระเจ้ามานำหน้าชีวิตของเราในทุกวันทุกเวลานะครับ 내가 예수의 십자가의 피의 은혜로 죄를 해결받았다고 해서 되는 것이 아닙니다. นะครับแม้ว่าเราก็ได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วยังต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิต 하나님의 말씀이 나를 간섭해 줘야 됩니다. เมื่อเราได้รับไถ่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ยังต้องมีพระวจนะของพระเจ้าที่นำหน้าชีวิตของท่าน 죄를 지러 갈 나를 하나님의 말씀이 간섭해 줘서 เมื่อพระวจนะของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเรานะครับพระวจนะของพระเจ้านำชีวิตของเราในทางแห่งชีวิตนะครับไม่ให้เราหลงผิดหรือไม่ให้เราทำบาปนะครับ 죄로 가지 못하도록 나를 붙잡아 줘야 되는 ก็ 겁니다. เลยพระวจนะของพระเจ้านะครับปกป้องชีวิตของท่านเมื่อเราเชื่อฟังนะครับไม่ให้ทำบาปไม่ให้หลงผิดนะครับ 예수님을 믿는데 하나님 말씀대로 살지 않고 내 마음대로 살아보십시오. ถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ดำเนินชีวิตตามอำเภอใจตามใจชอบเนื้อหนังเป็นเขาเป็นยังไงครับ
예수님을 믿는데 말씀의 간섭을 받지 않고 사람의 간섭을 받으며 ไม่ 살아보시오. ว่าเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ไม่ยอมให้พระชนะของพระเจ้านำหน้าชีวิตของเขา แต่ให้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขามาช่วยเขา 하나님의, 맞과. 하나님의 말씀의 간섭을 받아서 그 말씀을 따라 살아야 되는데 เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราต้องดำเนินชีวิตนะครับตามพระวจนะของพระเจ้านำหน้าชีวิตของเรา 사람의 간섭을 받아서 사람을 따라 살면 แต่ถ้าเรานะครับดำเนินชีวิตตามอำนาจต่างๆของมนุษย์นะครับเป็นยังไงครับ 그 사람은 예수를 아는 사람이지 예수를 믿는 사람이 เราเรียกว่าเขา 아니라 이 เป็นคน 말입니다. ที่รู้เรื่องพระเยซูคริสต์แต่ไม่ใช่คนที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า 그래서 이 두 가지를 잊어버리면 안 เพราะ 돼. ฉะนั้นนะครับสองอย่างนี้นะครับสำคัญมากมาย 내 죄를 해결하시기 위하여 십자가에 피 흘려 죽으신 예수를 잊어버리면 안 됩니다. เราต้องจำพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ที่ยอมตายเพื่อเราทุกคนครับ 그리고 그 예수님 앞에 나는 죄인입니다. 이 죄를 당신의 십자가의 피로 해결받았습니다. 라는 고백이 날마다 예수님의 십자가의 피 앞에 해야 됩니다. แล้วเราต้องสารภาพทุกๆวันนะครับว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปแต่ได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าเราต้องทำแบบนี้ในทุกวันครับ 그리고 하나님의 말씀에 간섭을 받아야 돼요. แล้วเราต้องให้พระวจนะของพระเจ้ามาช่วยชีวิตของเราในทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะครับ 안타까운 일이지만 한국 교회가 생명을 잃어가고 있다고 น่า 말씀하셨습니다. เสียใจก็คือคริสตจักรเกาหลีในปัจจุบันนะครับมีกำลังไฟวิญญาณน้อยลงเรื่อย 130년 전에 대한민국에 복음이 들어갔을 때는 왕성했습니다. ๆเมื่อข้าพเจ้าเข้ามาในแผ่นดินประเทศเกาหลีนะครับเมื่อ130 ปีที่แล้วตอนนั้นก็มีการฟื้นฟูนะครับคริสตจักรเกาหลีก็มีพลังไฟวิญญาณอย่างมาก 그 이유는 바로 요 두 가지 안에서 목숨을 내놓고 신앙생활했기 เพราะ 때문에 ว่าช่วงแรกนั้นนะครับคริสเตียนเกาหลีก็มีสองสิ่งนี้นะครับในชีวิตของเขาอย่างสุดจิตสุดใจจริงๆครับ 그래서 일본이 우리나라를 36년 동안 강제로 점령할 때가 있었습니다. ก็เลยเมื่อนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับมานะครับยึดแผ่นดินของเกาหลีไปนะครับแล้วก็ปกครองแผ่นดินเกาหลีเมื่อประมาณ30 ปีนะครับเมื่อนั้น 예수 믿는 기독교인들 예수 믿지 못하도록 일본의 천황을 신으로 섬기도록 사람이 상상할 수 없는 고통을 แล้ว 가했습니다. ก็ข่มเหงนะครับคริสเตียนเกาหลีนะครับอย่างน่ากลัวมากนะครับเพื่อให้พวกเขาทิ้งความเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วนมัสการนะครับพระราชากษัตริย์ของคนญี่ปุ่นนะครับในช่วงนั้น 그런데 기독교인들은 이 두 가지를 기억했기 때문에 죽음 앞에서도 믿음을 지켰던 แต่ 것. คริสเตียนเกาหลีจำนวนมากนะครับกล้าตายนะครับเพื่อจะรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ยอมนมัสการสิ่งอื่นนะครับ 1945년 해방이 되었습니다. แล้วก็เมื่อคศ1946นะครับปี1946นะครับประเทศเกาหลีก็ได้รับการนะครับได้มีเสรีภาพอีกครั้งได้มีการปลดปล่อย 5년 후에 5년 후 1950년 6월 25일에 แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อถึงปี 1950นะครับเดือนที่ 6 วันที่ 25 남한과 북한이 저 북한이 김일성이가 소련제 탱크를 몰고 와서 남한을 공격합니다. นะครับแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับรวมกับประเทศจีนแล้วก็รัสเซียก็มาโจมตีแผ่นดินของเกาหลีนะครับภาคใต้นะครับเกาหลีใต้ 그때 공산주의 사회주의 사상을 가지고 김일성이는 대한민국의 기독교인들에게 엄청난 핍박을 가했습니다. ช่วงนั้นนะครับก็พวกเขาก็มาข่มเหงคริสเตียนเกาหลีอย่างมากจริงๆครับด้วย 그러나 그때 기독교인들은 이 두 가지를 기억했기 때문에 순교 속에서도 믿음을 지킬 수 แต่คริสเตียน 있었던 เกาหลีจำนวนมากนะครับมีสองอย่างนี้นะครับอย่างสุดจิตสุดใจจนกว่าจะได้กล้าตายนะครับเพื่อจะรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า 그래서 여러분들이 목회하고 신앙생활하고 여러분들이 사역을 할 때 반드시 두 가지를 잊어버리면 เพราะฉะ 안 นั้น 됩니다. ชีวิตคริสเตียนของเรานะครับไม่ว่าเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาหรือทำหน้าที่เป็นสมาชิกธรรมดานะครับก็แล้วแต่ถูกพระเจ้า
ทอดทิ้งไปก็ได้ 하나님께 버림받고 만장의 최후는 지옥입니다. นะครับสุดท้ายก็ตกนรกก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้รักษาสองสิ่งนี้นะครับให้อยู่กับเรา 가룟 유다가 하나님께 버림받으니 자살해서 지옥 가고 ยูดาส 말았습니다. อิสคาริโอตนะครับที่ทรยศพระเยซูเขาก็ถูกทอดทิ้งใช่ไหมครับแล้วก็ตกนรกไป 아나니아와 삽비라가 버림받고만이 지옥 가고 마는 겁니다. และอานาเนียกับซัปปิรานะครับก็ถูกทอดทิ้งเหมือนกันนะครับเพราะความไม่ซื่อสัตย์นะครับก็คือไม่ได้ทำตามพระวจนะของพระเจ้า 초대교회 7 집사 중에 니골라라는 집사가 하나님 앞에 부름 받았다가 요 두 가지를 잊어버리고 버림받으니 지옥 갈 และ 자가 되고 โอ 마는 ลัส 겁니다. นะครับเป็นผู้รับใช้ในช่วงยุคแรกของคริสตจักรนะครับก็รับใช้พระเจ้าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าก็เลยถูกทอดทิ้ง 그래서 우리에게 정말로 중요한 것 요 두 가지를 잊어버리면 안 됩니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องมีสองอย่างนี้นะครับตลอดเวลานะครับ 첫째 내 죄를 해결하신 예수의 อัน 피. แรกก็คือพระคุณแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชำระเราให้สะอาด 두 번째는 나를 간섭하시는 하나님의 말씀을 잊어버리면 อั 안 น 됩니다. ที่สองนะครับก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่มาช่วยและนำชีวิตของเรานะครับ 믿으십니까? เชื่อไหมครับ 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 인정하십니까? แล้วก็ยอมรับไหมครับ 자, 그래서 우리가 성경이라는 하나님의 말씀을 읽을 때 중요한 것이 바로 뭐냐? 누구의 관점으로 이해하느냐는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์หรือเข้าใจพระคัมภีร์นะครับ เรามีมุมมองยังไงมุมมองของใคร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก 아, 내가 생각해 보니까 이 말씀은 이거 같아. 라고 자기의 생각으로 성경을 해석하면 안 돼요. ถ้าเราอ่านข้อพระคัมภีร์แล้วก็คาดว่าอันนี้เป็นความหมายอย่างนั้น อันนี้นะครับเป็นมุมมองของตัวเองครับ 그래서 이 성경은 누구의 관점으로 읽어야 되느냐? 반드시 하나님의 관점으로 읽어야 แต่ 됩니다. เราต้องอ่านและเข้าใจพระคัมภีร์โดยมุมมองของพระเจ้านะครับ 누구의 관점? มุมมองของใครครับที่สำคัญคือมุมมองของพระองค์ 하나님의 관점으로 읽어야 ก็เลย 된다. เราต้องพยายามนะครับฝึกมุมมองของพระเจ้าในการเข้าใจพระคัมภีร์ 자, 예를 들어서 보십시다. สมมุตินะครับ 우산 좀 하나 가져와. เช่นนะมีร่มไหมครับร่ม 우산 좀. ร่ม 제가 만약에 제가 이거를 네, 우리 네, 한번 나와 보셔요. 나와 보셔. มาด้านหน้า 이거는 이게 우산이요, 양산이요? 우산이요, 우산. 예? 이것이 아니. 이제 비 올 때 쓰는 우산도 되고 비가 오지 않아도 햇빛이 쨍쨍 내려졌을 때 그 태양을 가리는 이제 그림자 역할 할 수 있는 양산도 됩니다. อันนี้ 그래서 ร่มกันแดดนะครับกันแดดนะครับ 이것을 잘 사용하세요라고 줬다고 해보십시다. 줬다고 ถ้าสมมุติ 해보십시다. นะครับอาจารย์ก็ให้แล้วยังไม่ให้นะครับอาจารย์ให้แล้ว 줬다고 해보는 거예요. ส 줬다고. มมุตินะครับอาจารย์ให้แล้ว 근데 그러면 이걸 어디다 써야 돼요? แล้วก็อาจารย์จะใช้ยังไงดีครับ 이걸 어디다 써야 เรา 돼요? จะต้องใช้ยังไงครับ 비 올 때 우산으로 쓰고 태양을 가릴 때는 양산으로 ใช้ 쓰고. กันแดดใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อฝนตกก็กันฝนก็ได้ 근데 준 사람의 의도와 상관없이 자기의 생각으로 아하 이것을 목사님이 주신 이유는 내가 꼴보기 싫은 인연을 갖다가 패는 데 써야 되겠다라고 생각한다면 그리고 그렇게 ถ้า 쓴다면 อาจารย์ออดี้ก็ใช้มุมมองของตัวเอง ไม่ว่าฟังจากอาจารย์แล้วว่าอันนี้เป็นกันแดดได้นะครับ แต่ใช้เป็นไม้ตีคนที่อาจารย์ไม่ชอบไปตีอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ 여기서 가장 꼴보기 싫은 년이 누구예요? คนที่อาจารย์ไม่ชอบที่สุดเป็นใครครับที่นี่ ไม่มีช่อง ถ้าชวนแต่ 다 좋아한대요. 만약에 그러면 이거를 제가 다시 뺏을 겁니다. ถ้านะครับเป็นอย่างนั้นก็อาจารย์ก็เอาคืน 그리고 다시는 우리 이분에게 제가 필요한 것을 주려고 하지 않을 และ 거예요. อาจารย์ก็ไม่ยอมให้อะไรกับอาจารย์อีกพูดเลย
자, 이해하셨어요? เข้าใจเร็วไหมครับ 나도 이거 갖고 싶다 하시는 분 손 ใคร 들어보시죠. ที่อยากได้สิ่งนี้เหมือนกัน 저 마트 가면은 굉장히 ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับขายอยู่ ซื้อมาขาย 잘 보셔요. ดูสิครับ 하나님도 우리에게 똑같이 일하신다는 พระ 거예요. เจ้าก็เหมือนกันนะครับต่อเราเหมือนกันนะครับ 그래서 우리가 하나님의 말씀을 읽을 때 하나님의 관점으로 이해하고 그 말씀에 간섭을 받아야 되는데 เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ เราก็ควรจะให้พระคำของพระเจ้านะครับ มาช่วยเรานำหน้าชีวิตของเรา 문제는 자기 관점으로 하나님의 말씀을 읽으면서 하나님의 간섭을 받지 않고 자기 맘대로 산다는 거예요. แต่สิ่งที่เป็นปัญหานะครับคริสเตียนปัจจุบันหลายคนนะครับใช้มุมมองของตัวเองในการเข้าใจพระคัมภีร์ แล้วก็เลยนะครับดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังใจชอบนะครับความต้องการของตัวเองนะครับอย่างสม่ำเสมอ 그러면 นี่เป็นปัญหา 하나님께서 이 사람에게 어떤 처분을 내리시겠습니까? ถ้านะครับคริสเตียนที่ใช้มุมมองของตัวเองในการเข้าใจพระคัมภีร์แล้วก็ดำเนินชีวิตตามอำเภอใจตามตัวเองนะครับ ถ้าพระเจ้าถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าจะทำยังไง 성경을 보니까 이 사람에게 내리는 처분이 있다 이 แล้ว 말이에요. พระเจ้าทำอะไรทำอย่างไรต่อคนที่นะครับดื้ออย่างนี้นะครับ 그 처분이 바로 뭐냐면 พระเจ้าทำอะไรครับ 있는 것도 ก็คือ 빼앗겨 พระเจ้าก็คือนะครับสิ่งที่เขามีอยู่ พระเจ้าก็เอาคืน 하나님이 그 사람에게 주신 것을 다시 빼앗아 สิ่งที่ 버리는데 พระเจ้าเคยให้นั้น พระเจ้าก็เอาคืนกลับมา 두 번째 두들겨 맞는 นะครับสิ่งที่สองนะครับก็คือนะครับตีเตียนนะครับ 세 번째 อัน 어두운 ที่สาม 영원히 어두운 곳으로 쫓겨나 그래갖고 이를 슬피 울며 이를 독라이. 안 믿게 안 돼요. ถูกไล่สู่ความมืดนะครับ 자 그래서 하나님의 말씀을 읽을 때는 누구의 관점으로 읽어야 돼요? เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ เราต้องใช้มุมมองของใครเป็นหลักครับ 짜는 하나님. 내가 뭔지 모르는데 짜라고 하나님. 하나님의 관점으로 읽어야 ใช่ค 된다 รับ 이 มุมมอง 말이에요. ของพระเจ้าสำคัญที่สุด 자 예를 들어서 보십시다. นะครับ 여러분 로마서를 굉장히 사람들이 성경 중에 성경 중에 꽃이라고 말해요. นะครับพระธรรมโรมนะครับโรมอันนี้นะครับคริสเตียนหลายคนบอกว่าโรมอันนี้เป็นหนังสือที่สำคัญมากที่สุดในพระคัมภีร์ทั้งเล่ม 자 그러면 로마서를 통해서 하나님께서 우리에게 주시는 주제가 뭘까요? 하나님께서 로마서를 통해서 우리에게 주시는 뜻이 의미가 뭘까요? นะครับแล้วเรื่องอะไรสำคัญที่สุดจากพระธรรมโรมนะครับที่พระเจ้าปรารถนานะครับเปิดเผยให้กับเรานะครับประเด็นสำคัญที่สุดจากพระธรรมโรมคืออะไรครับ복음 복음? 구체적으로 얘기해 주세요. อธิบายได้ไหมข่าวประเสริฐยาวกว่านี้ได้ไหม믿음으로 복음을 믿음으로 구원. ครับ 자 ประกาศโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ 자 여러분 보십시다. 로마서를 통해서 하나님께서 우리에게 주시는 중심 메시지가 무엇일까라고 นะครับ 물어봤습니다. ประเด็นสำคัญที่สุดที่พระเจ้าฝากไว้กับเรานั้นจากพระธรรมโรมนะครับ 그때 우리 목사님, แล้ว 사모님 ก็เป็นอาจารย์หรือเป็นสมาชิกอะไรครับอะไรครับสอนพระคัมภีร์성경 교사라고 성경 주일학교 교사 우리 이제 주일학교 교사인 우리 성경 교사께서 로마서의 주제는 믿음으로 구원받는 것이 믿음으로 구원받는 이 복음이 로마서의 주제다 이렇게 얘기를 อาจารย์ก็ 했어요. ตอบว่านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดจากพระธรรมโรมก็คือความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับ 맞았을까요? 틀렸을까요? อาจารย์ก็ตอบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องคาดว่าถูกหรือผิดครับถูกแล้วหรือไม่ถูกครับ
맞답니다. 아니 싸울 때는 잘 떠들면서 잘 싸우더니 대답하라고 그랬더니 대답도 안 하고 นะครับ 승질나서 집에 가야 되겠네. เวลาทะเลาะกันก็เสียงดังของทุกคนนะครับ แต่เวลาให้ตอบก็ไม่มีเสียงเงียบเลย 자, 보십시다. 틀린 게 아니에요. 그런데 ถูกนะครับถูก 50점이야. แต่ถูก 50% คะแนน 자, 50 그 이유가 바로 เพราะว่า 뭐냐면 ครับ 성경을 우리가 이해할 때는 반드시 이 성경을 하나님께서 누구를 위해서 기록하셨는가를 알아야 된다 이 말이에요. เพราะว่าเราเมื่อเราเข้าใจพระคัมภีร์นะครับ เราต้องคิดว่าพระเจ้าเขียนเรื่องสำคัญนี้เพื่อใคร 거의 대부분의 사람들이 로마서를 읽을 때 로마서의 주제는 믿음으로 의로워진다라고 하는 이것만이 로마서의 주제라고 생각을 นะครับ 한다 คริ 이 สเตียนส่วนให 말이에요. ญ่นะครับ ก็ตอบว่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดจากพระธรรมโรมก็คือ ความชอบธรรมหรือความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ถูกได้คะแนน50 คะแนน 근데 로마서는 절대 이것만 말씀하고 있지 않습니다. แต่สิ่งสำคัญนะครับมีมากกว่านี้นะครับมีมากกว่านี้ 이 얘기를 여러분에게 왜 말씀드리는 อาจารย์ก็ 이유가 อ 있습니다. ธิบายเรื่องนี้นะครับ ด้วยสาเหตุสำคัญครับ 그래서 여러분들이 성경을 읽을 때는 그냥 내 생각, 내 관점대로 그냥 무작정 읽으면 안 되고 เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับไม่ควรใช้มุมมองของตัวเอง 하나님께서 누구에게 이 말씀을 주셨는지 왜 주셨는지를 우리가 이해를 해야 성경을 바르게 이해할 เรา 수가 ต้อง 있다 이 คิดว่าพ 말이에요. ระเจ้าทำไมพระเจ้านะครับเขียนเรื่องสำคัญนี้เพื่อใคร 자 เพื่อใคร 여러분에게 아까 내가 예수를 믿는 이 믿음의 두 가지의 개념을 절대 잊어버리지 말라고 เมื่อกี้อาจารย์ 말씀드렸어요. บอกว่ามีสองอย่างที่สำคัญมากใช่ไหมครับสำหรับการใช้ชีวิตไฟวิญญาณของเราทุกคนมีสองสิ่งที่สำคัญมาก 그게 뭐예요? สองอย่างนั้นคืออะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง 두 가지. สองอย่างคือ예수님의 보혈 하나님의 말씀 자 보세요. 그냥 예수님의 보혈이라고 하지 말고 내 죄를 해결하신 예수님의 피라고 ใช่ 말씀하셔요. ครับพระคุณของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชำระบาปทั้งสิ้นของตัวเองนะครับ 두 번째는 네, 안티성. 그냥 말씀이라고 하지 말고 나를 간섭하시는 하나님의 เรา 말씀이라고 ต้อง 하시다. ควรจะตอบว่าพระวจนะของพระเจ้าที่นำหน้านะครับเราทุก 자 잊어버리지 말아야 될 두 가지 큰 ส 목소리로 องสิ่งนี้นะครับให้ทุก 시작. คนตอบด้วยเสียงดังเลยนะครับสองอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม 예, 잠시만 나와보시. 한번 요 두 가지를 말하는데 내가 마음에 안 들면 우산 뺏을 겁니다. ขอให้อาจารย์ตอบนะครับสองอย่างด้วยเสียงดังนะครับถ้าอาจารย์ไม่ถูกใจจะเอาร่มคืน 빨리 하시죠. สิ่งแรกนะคะก็คือ 아니 다시 내가 예수를 자 성경에서 나에게 말씀하시는 두 가지는 무엇입니까? นะครับพระคัมภีร์ก็สอนสองอย่างที่สำคัญมากให้กับเราคืออะไรครับ อันข้อแรกนะคะคือ 아 칼라카 ข้อแรกนะคะพระคุณของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นพระคุณของเราค่ะอันที่สองค่ะให้พระวจนะของพระเจ้านำหน้าชีวิตของเราทุกวัน 아멘. อาเมนไม่ลืม 자, 아멘이 아니라 아멘. 아멘이 아니야. ให้มีเสียง 아멘. พลังนะครับมัน 지금 야, 조금 그러면 아까보다는 쌤, 아까는 아멘하고 염소 소리가 났는데 지금은 ตอนแรกนะครับอาจารย์ได้ยินเสียงของทุกคนว่าเป็นเสียงร้องของตัวแพะนะครับแพะ 지금은 송아지 울음소리가 나. ตอนนี้ก็เป็น 아멘. เสียงของวัวนะครับวัว 네, 지금 아멘. แต่ควร 아멘. ควรจะเป็นเสียงแบบนี้นะครับให้มี 두 พ 가지 ลัง 두 가지를 잊어버리면 안 돼요. 내 죄를 해결하신 예수의 피. ก็คือสองอย่างคือพระโลหิตของพระเยซูที่ชำระล้างความบาปของ 나를 ตัวเอง 간섭하시는 하나님의 말씀. แล้วพระเจ้าของพระเจ้าที่ช่วยนำหน้าชีวิตของเรา
이것이 왜 อัน 중요하냐면 นี้สำคัญเพราะว่า 성경의 66권 모든 책이 이 두 가지의 그 중심으로 흘러가고 있다는 เพราะว่า 거예요. นะครับพระคัมภีร์ทั้ง66เล่มนะครับทั้งพระคัมภีร์ทั้งเล่มก็มีนะครับสองอย่างนี้นะครับในทุกเล่มนะครับเป็นหลักนะครับอย่างสม่ำเสมอ 그리고 사도 바울이 기록한 서신 13개의 서신도 이 흐름으로 흘러가고 있다는 거예요. จดหมาย13ฉบับของอาจารย์เปาโลนะครับก็เหมือนกันนะครับมีสองอย่างนี้เป็นหลักอย่างสม่ำเสมอในจดหมายทั้งเล่ม 이해하십니까? เข้าใจอยู่ไหมครับ 자, 예를 들어서 지금 สมมตินะครับ 요한계시록에 지난번에 했던 서론을 그 배경을 설명하려고 하는데 지금 요한계시록이 서론이 깊이 있게 지금 안 들어가고 อัน 있어요. นี้ก็นะครับยังไม่เข้าสู่การเรียนวิวรณ์นะครับอันนี้กำลังทบทวนนะครับทบทวนกำลังปูพื้นนะครับแต่ยังไม่เข้าสู่วิวรณ์ 어쩌면 끝날 때까지 요한계시록을 못할 수도 있을 것 นะครับอาจาร 같아요. ย์รู้สึกว่านะครับปูพื้นนะครับทั้งวันหรือทั้งตลอด4วันก็ไม่พอ 지금 ยัง 하나님이 ไม่ได้เรื่องเลย 말씀의 방향을 이렇게 이쪽으로 트시는 것 같아요. นะครับเหมือนพระเจ้านะครับ 잘 กำลัง 들으셔요. นำอาจารย์นะครับในการปูพื้นนะครับไฟวิญญาณ 자, 그러면 เพื่อ 보십시다. เข้าใจวิวรณ์ 하나님이 왜 로마서를 사도 바울을 통해서 기록했는가에 대한 이유를 알아야 되겠죠. เราต้องเข้าใจว่าทำไมพระเจ้านะครับให้อาจารย์เปาโลเขียนพระธรรมโรมนะครับให้อาจารย์เปาโลเขียนพระธรรมโรมทำไม 로마 황제 중에 글라우디오 황제가 ค 있습니다. ลาโอดิอัสนะครับเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรโรมชื่อกลาโอดิอุส 글라우디오 황제가 로마 제국을 다스릴 때 어떤 일이 벌어졌느냐면 ในสมัยของท่านนะครับมีสถานการณ์หรือเป็นยังไงบ้างในอาณาจักรโรมเป็นสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง 로마시 안에서 유대인들끼리 충돌이 일어났어요. 충돌. แล้วนะครับในอาณาจักรโรมนะครับมีคนอิวจำนวนมากที่อาศัยอยู่นะครับแล้วก็มีกลุ่มต่างๆในพวกอิวแล้วก็นะครับทะเลาะกันนะครับโต้เถียงกันนะครับ 유대인들이 로마시 안에서 충돌이 일어났는데 두 개의 패로 나뉘어져서 충돌이 일어난 เพราะ 겁니다. มีสองกลุ่มนะครับของคนอิวมีสองกลุ่มนะครับที่ 하나- ทะเลาะกัน 하나는 정통 유대인과 กลุ่มแรกก็คือนะครับคนอิวนะครับที่เคร่งครัด 하나는 그 유대인 중에서 예수님을 믿어 구세주로 믿어 구원받은 유대인 그리스도인들과의 관계 속에서 이 두 집단이 굉장하게 심각하게 충돌 싸움이 แล้วมี 일어난 อีกกลุ่ม 거예요. นะครับเป็นพวกคนอิวที่เป็นคริสเตียนนะครับก็มีเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนอิวที่เคร่งครัดในความเชื่อของคนอิว 그래서 글라우디오 황제가 이 모든 유대인들을 로마시에서 쫓아버립니다. ก็เลยกษัตริย์กลาโอดิอัสนะครับไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้ก็เลยไล่พวกคนอิวทั้งหมดนะครับให้ออกจากอาณาจักรเลย 그러니까 로마시 안에 있는 로마 교회에 유대인들이 전부 유대인 이 로마시 밖으로 쫓겨나서 이 로마 교회 안에는 누구만 남아있는 상태냐면 이방인들이 예수 믿고 구원받은 이방인 기독교인들만 로마 교회에 남아있는 ก็ 상태라는 เลยในส 거예요. มัยของกษัตริย์องค์นั้นนะครับในคริสตจักรหลายคริสตจักรในอาณาจักรโรมนะครับไม่ค่อยมีคนอิวที่เป็นคริสเตียนนะครับมีแต่คนต่างชาติที่เป็นคริสเตียนเท่านั้น 유대인 기독교인들이 로마 교회에서 설교도 하고 찬양대 지휘도 하고 교회학교 교사도 하고 모든 그 교회를 움직여가는 일에 유대인 기독교인들이 했습니다. เมื่อคนนะครับคนอิวที่เป็นคริสเตียนนะครับเป็นผู้นำของคริสตจักรในอาณาจักรโรมแล้วก็ทำหน้าที่สำคัญนะครับหลายอย่างในคริสตจักรของอาณาจักรโรมนะ 근데 글라우디오 황제에 의해서 이 유대인들이 로마시에서 싹 다 쫓겨나니까 그동안 교회만 참석했던 이방인 기독교인들에게 갈등이 생기기 시작하는 거예요. แต่เมื่อนะครับกษัตริย์คลาโอดิอัสนะครับขับไล่พวกคนอิวนะครับที่เป็นคริสเตียนทั้งหมดนะครับให้ออกจากอาณาจักร 야, 우리가 어떻게 설교할 수 있겠냐? ก็เลยพวก
คนต่างชาติที่เป็นคริสเตียนนะครับวุ่นวายกันแล้วก็นะครับเป็นห่วงนะครับว่า 우리가 어떻게 เราสามารถทำได้ไหม 우리가 어떻게 주일학교 애들을 가르칠 수 있겠냐? เราจะทำหน้าที่สำคัญการสอนพระคัมภีร์ให้กับสมาชิกได้ไหมนะครับเพราะคนต่างชาติที่เป็นคริสเตียนนะครับไม่เคยทำแบบ 우리는 실력이 안 돼. ก็เลยคนต่างชาติที่เป็นคริสเตียนนะครับไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในการทำหน้าที่ต่าง 우리는 능력이 안 돼라고 하면서 교회를 문 닫을까라는 생각을 ๆ 했습니다. เพราะเขานะครับเห็นว่าพวกเขาเองไม่มีความสามารถในการรับใช้พระเจ้านะครับเมื่อก่อนก็มีคนอิวหลายคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำในคริสตจักรของพวกเขานะครับก็เลยบางคนก็คิดว่าจะปิดคริสตจักร 그러다가 이방인 기독교인들이 생각합니다. แล้วช่วงนั้นคนต่างชาติคริสเตียนคนต่างชาติก็เริ่มคิดว่า 아니야 우리 그래도 한번 해보자. บางคนนะครับก็บอกว่าเราก็ต้องดูแลคริสตจักรของเราเองเราทำได้ 너는 성경을 많이 아니까 너는 매 주일마다 설교 저 คุณก็มี 중에서 ความ 너는 รู้ 설교해. เกี่ยวกับพระคัมภีร์มากกว่าคนอื่น ก็เลยขอให้ทำหน้าที่การสอนพระคัมภีร์ให้กับอนุชนในคริสตจักรของเรา 너는 찬양을 잘하니까 너는 찬양대 주의를 해. คุณมีความสามารถในการนำร้องเพลงก็เลยขอให้ทำหน้าที่การนำเพลง 너는 참 아이들을 사랑하고 너는 참 아이들에 대해서 그렇게 참 잘 관리하니까 너는 주일학교 และคุณ 교사해. ก็มีหัวใจที่รักเด็กก็เลยทำหน้าที่พันธกิจเด็ก 그렇게 해서 로마 교회가 보존이 돼요. ก็เลยคนต่างชาตินะครับหลายคนก็ทำหน้าที่นะครับต่างๆนะครับ 그 이후에 5년 후에 글라우디오 황제가 죽습니다. ก็ประมาณ5ปีก็ผ่านไปแล้วกษัตริย์คลาโอเดียสก็นะครับสิ้นชีวิตนะครับ 그리고 네로 황제가 로마의 황제가 됩니다. แล้วก็กษัตริย์องค์ต่อไปนะครับก็คือกษัตริย์เนโรนะครับ 이걸 계기로 해서 로마시에서 쫓겨났던 모든 유대인들이 로마로 돌아와요. นะครับในสมัยของกษัตริย์เนโรนะครับคนอิวที่เคยถูกไล่จากอาณาจักรโรมนะครับก็กลับเข้ามาในอาณาจักรโรมอีกรอบ 유대인 기독교인들이 로마로 돌아왔을 때 우리가 세웠던 로마 교회가 무너지지 않았겠는가 하고 돌아와서 보니까 이방인들이 얼마나 열정적으로 로마 교회를 잘 하나님의 은혜로 보존했는지 모릅니다. ก็เลยเพราะคนอิวคริสเตียนคนอิวนะครับกลับมาอาณาจักรโรมตอนแรกเขาก็คิดว่าคริสตจักรที่เขาเคยอยู่นั้นเป็นยังไงนะครับพวกเขาก็เป็นห่วงว่าอย่างนั้นนะครับแต่มาแล้วก็ภาพเป็นไหนครับเหมือนคริสตจักรคนต่างชาติคริสเตียนคนต่างชาติก็ดูแลคริสตจักรอย่างดีมาก 듣는 거예요? ฟังอยู่ไหมครับหรือหลับอยู่ 아니 듣는데 왜 이려? 듣는데 왜 이려? ฟังอยู่แต่ทำไมเป็นแบบนี้นะครับเป็นบรรยากาศแบบนี้ 지금부터 이러는 사람은 나하고 싸우자는 걸로 알고 ถ้าทำหน้าแบบนี้นะครับก็จะอาจารย์ก็เห็นว่าเขาอยากจะสู้กับอาจารย์ใช่ไหม 안 싸울 겁니다. แล้วก็เห็นว่าอย่างนั้นแต่อาจารย์ก็ไม่ยอมสู้กับเขา 자 여기 보세요. ดูสิครับ 자 그런데 보세요. 자 그런데 유대인 기독교인들의 습관이 있다 이 말이에요. แต่ก็มีนิสัยนะครับหรือประเพณีของคริสเตียนคนอิวนะครับ 유대인 기독교인들은 처음부터 예수님을 믿었던 것이 아니라 모세 오경을 달달달 외우면서 어렸을 때부터 모세 오경의 습관을 가지고 살았던 사람이에요. นะครับคริสเตียนคนอิวนะครับก็ได้เรียนเรื่องธรรมบัญญัตินะครับเรื่องโมเสสตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดนะครับก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับนะครับธรรมบัญญัติ 완전히 자기 몸에 모세 오경의 삶이 익혀진 상태에서 이들이 예수님을 믿고 구원을 받습니다. ก็เลยคริสเตียนคนอิวก็มีความรู้นะเกี่ยวกับพระธรรมบัญญัติมากตั้งแต่เกิดแล้วแล้วก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ทีหลัง 그리고 이들을 통해서 세운 교회가 로마 교회다 이 말이에요. แล้วพวกเขาก็กระจายไปที่กรุงโรมแล้วก็ปลุกปกคริสตจักรที่
โรมนะครับโรม 이들의 전도를 받고 이방인들이 로마 교회에 와서 신앙생활하는 ก็ 거예요. เลยพวกเขาก็บุกปกคริสตจักรแล้วก็ประกาศนะครับ ก็เลยคนต่างชาติเข้ามาในคริสตจักรต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคริสเตียน 이 이방인들은 이 사람들은 이방인 기독교인들입니다. ก็เลยคริสเตียนคนต่างชาตินะครับเข้ามาในคริสตจักร 여러분 그러면 로마 하빈형님. 교회 안에는 두 종류의 기독교인이 있었던 거죠. ในคริสตจักรในกรุงโรมนะครับมีคริสเตียนสองกลุ่มนะครับสองกลุ่มสองประเภท 하나는 유대인 기독교인, 하나는 이방인 기독교인 두 종류의 기독교인이 있었다 이 말이에요. คริสเตียนคนยิวและคริสเตียนคนต่างชาตินะครับอยู่ในคริสตจักรโรมนะครับพี่น้อง 유대인 기독교인들은 어떤 습관을 가지고 แล้ว 있겠습니까? คริสตจักรคนยิวมีนิสัยหรือมีลักษณะแบบไหน 어떤 습관을 가지고 있어요? มีลักษณะแบบไหนครับ 어떤 습관을 가지고 있어요? มีลักษณะแบบไหนครับของคริสเตียนคนยิวคาดว่าเป็นยังไงพวกเขาเป็นยังไงอะไรครับเคร่งครัด율법을 예, 모세 오경의 습관을 가지고 เขา 있었어요. ก็มีนะครับมีลักษณะที่มีความยังมีความนะครับเคร่งครัดเข้มงวดในธรรมบัญญัติเรื่องธรรมบัญญัติ 그래서 이 유대인 기독교인들은 자기들은 예수님을 믿지만 자기들은 율법을 잘 지키고 있기 때문에 율법에 의해서 자기들은 의롭다라고 생각을 가졌다 이 말이에요. ก็เลยนะครับคริสเตียนคนยิวนะครับมีความเคร่งครัดในธรรมบัญญัติแล้วก็เลยบางคนนะครับว่าพวกเขาก็ได้มีความชอบธรรมเพราะธรรมบัญญัติที่พวกเขามีอยู่ 이해하십니까? รู้อยู่นะครับ 이해하십니까? เขาจะอยู่ไหมครับ 그럼 이방인 기독교인들은 어떤 습관을 가지고 예수님을 ถ้า 믿었을까요? เป็นอย่างนั้นนะครับลักษณะของคริสเตียนคนต่างชาติเป็นยังไงครับ 어떤 습관? ลักษณะของคริสเตียนคนต่างชาตินะครับที่แตกต่างกับคริสเตียนคนยิวอย่าง 우리 여기 졸다가 깬 우리 청년인가? ครับ 어떤 습관? 이방인들은 어떤 습관을 가졌었어? คาดว่าลักษณะของคริสเตียนคนต่างชาติเป็นยังไงภาพปรากฏฟังไหมอ๋อ은혜를 더 은혜만 강조하면서 이 죄를 자기 맘대로 지면서 사는 그런 습관을 가지고 있었다 이 ก็เลยค 말이에요. ริสเตียนคนต่างชาติหลายคนนะครับมันเน้นเรื่องพระคุณเท่านั้น แต่ชีวิตจริง ๆของเขาก็ยังทำบาปนะครับยังดื่มเหล้านะครับเป็นจำนวนมากเป็นอย่างนี้นะครับ 이해하십니까? เข้าใจอยู่ไหมครับ 이해하는겨? เข้าใจอยู่หรือเปล่าครับ 그러면 그래서 로마 교회는 유대인 기독교와 이방인 기독교인들이 5년 동안 자 5년 만에 돌아온 저 유대인 기독교인들이 5년 만에 딱 돌아오면서부터 이방인 기독교인과 유대인 기독교인들이 서로 충돌이 일어났다는 거예요. ก็เลยตั้งแต่นะครับปีที่5นะครับตั้งแต่พวกเขาถูกไล่จากอาณาจักรโรมแล้วก็5ปีก็ผ่านไปพวกเขาก็กลับมาอีก ก็เลยในคริสตจักรโรมนะครับมี2กลุ่มนะครับก็คือคริสเตียนคนยิวและคริสเตียนคนต่างชาตินะครับแล้วก็พวก2กลุ่มนี้นะครับก็ไม่ชอบใจกันนะครับไม่ถูกใจกัน 우리는 어렸을 때부터 율법을 잘 지켰기 때문에 의로운 사람들이야라고 주장했고 แล้วก็พวกนะครับคริสเตียนคนยิวนะครับก็บอกว่าพวกเราก็เป็นผู้ชอบธรรมเพราะเราก็ทำทุกอย่างตามธรรมบัญญัติสอนเราไว้ตั้งแต่เกิด 이방인 기독교인들은 웃기지 마. 예수님의 피로 우리를 다 죄에서 구원해 주셨어라고 하면서 이들은 과거에 범했던 그 죄를 계속 지면서 방종하며 살았다 이 말이에요. ต่างชาตินะครับก็ยังเน้นพระคุณอย่างเดียว แล้วก็ชีวิตจริงๆในแต่ละวันของพวกเขายังทำบาปดื่มเหล้าไปเที่ยวตลอดเวลา 이해하십니까? เข้าใจอยู่ไหมครับ 그때 사도 바울이 기록한 것이 로마서라는 ใน 거예요. ช่วงนั้นนะครับอาจารย์เปาโลนะครับต้องเขียนพระธรรมโรมนะครับ 그러면 เป็นจดหมาย
그러면 ของอาจารย์เปาโล 이런 상황에서 여러분들이 사도 바울이라면 ถ้านะครับเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าตัวเราเป็นอาจารย์เปาโล 로마 교회를 향해서 어떤 내용의 편지를 เรา 쓰겠습니까? ควรจะเขียนจดหมายเรื่องอะไรดีนะครับ ให้กับคริสตจักรโรมนะครับ เราจะเขียนจดหมายเรื่องอะไร 유대인 기독교인들을 향해서 쓰는 편지의 내용이 다르지 않겠습니까? นะครับเขียนจดหมายนะครับกับคริสเตียนคนอิวแล้วก็นะครับเขียนจดหมายถึงคริสเตียนคนต่างชาตินะครับอาจจะเป็นเนื้อหาที่แตกต่างกันใช่ไหมครับไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ 이해하십니까? เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ 이 유대인 기독교인들에게 쓰는 편지의 내용은 어떤 내용이냐? คริสเตียนสำหรับคริสเตียนคนอิวนะครับอาจารย์เปาโลเขียนเนื้อหาอะไรดีนะครับอะไร 너희들 율법을 지켜서 의로운 것이 아니라 พวกคุณไม่ใช่ได้ความรอดโดยความชอบธรรมของตัวเอง โดยธรรมบัญญัติพวกคุณได้รับความรอดไม่ใช่เป็นอย่างนี้ 예수님을 믿는 믿음으로만 의로워지는 거야. แต่พวก 라고 คุณ 강조한다 이 โดย 말이에요. ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นพวกคุณได้เป็นคนชอบธรรมได้ ไม่ใช่โดยธรรมบัญญัติ 우리가 구원받는 것은 너희들처럼 율법을 지켜서 행위로 구원받는 것이 아니라 오직 예수님의 십자가의 피의 은혜를 믿어야 구원받는 거야라고 ก็เลยทุกคน 강조한다 이 ที่ 말이에요. เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดได้เป็นคนชอบธรรมเหมือนกัน 이방인 기독교인들에게는 뭘 강조하겠습니까? แล้วก็สำหรับคริสเตียนคนต่างชาตินะครับอาจารย์เปาโลก็เขียนเรื่องอะไรดีครับ 너희들 예수님을 믿고 구원받았다고 너희들 아무렇게나 살아도 되는 게 พวก 아니야. คุณแม้ว่าเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ต้องดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม 너희들 예수 믿기 전에 이방인으로 살면서 죄의 습관대로 사는 것처럼 살지 마. เมื่อก่อนที่พวกคุณยังไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตตามชอบใจ แล้วก็ทำบาปต่างๆเยอะมากมาย 너희들이 예수 믿고 죄 사함을 받아 너희들이 구원을 받았다면 반드시 하나님 말씀에 순종해야 돼 라고 강조하는 것이 로마 서라 이 말이에요. หลังจากพวกคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ต้องดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นมากกว่าเดิม 그러면 로마서 안에는 두 가지의 말씀이 주어지는 ก็ 거예요. เลยในคริสตจักรในพระธรรมโรมนะครับมีนะครับคำสอนที่สำคัญสองอย่างนะครับพร้อมกัน 행위를 통해서 율법을 지켜 행위를 통해서 의로워지려고 하는 사람들에게는 인간의 행위로는 절대 의로워질 수 없어. 예수님을 믿는 믿음으로만 의로워지는 거야라는 것을 และ 강조하고 สำหรับคนที่นะครับเน้นการกระทำของตัวเองตามธรรมบัญญัตินั้นนะครับให้เขารู้ว่าความรอดนั้นเกิดขึ้นโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 나는 예수님을 믿어서 구원받았어 라고 하면서도 죄를 지으며 자꾸 방종하는 사람들에게는 하나님의 말씀에 순종해야 돼. 하나님의 말씀에 순종해야지 너희들이 죄의 습관대로 살면 지옥 가 라고 강조하는 것이 로마서의 และ 말씀이란 สำหรับคน 말이에요. ที่เน้นพระคุณเท่านั้นนะครับอาจารย์บาลก็ต้องให้เขารู้ว่าพวกเขาต้องดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างชอบธรรมมากกว่าเดิม 그래서 로마서 1장은 이방인들 야 너희들 잘 들어봐. 너희들이 예수님을 믿기 전에 이방인들이 있을 때 이런 죄를 저질렀잖아 라고 설명하는 것이 로마서 1장의 ก็เลย 말씀이에요. ในพระธรรมโรมนะครับโรมบทที่1นะครับอาจารย์บาโลเขียนว่านะครับสำหรับคนคริสเตียนคนต่างชาตินะครับว่าเคยทำบาปอันนี้นะครับดื่มเหล้าแล้วก็มันทำทุกอย่างที่พระเจ้าไม่โปรดนะครับพวกคุณเคยทำนะครับเมื่อก่อนนะครับอย่างนี้ 그리고 로마서 2장의 말씀은 유대인들을 향해서 하시는 말씀입니다. แล้วก็บทที่2นะครับอาจารย์บาโลเขียนสำหรับนะครับคริสเตียนคนอิวอันนี้บทที่1นะครับเขียนสำหรับคริสเตียนคนต่างชาติที่เคยทำบาปมากมายแล้วก็บทที่2นะครับสำหรับคนคริสเตียนคนอิว 유대인들의 죄를 다뤄주고 있다 이 말이에요. นะครับก็คือเรื่องความบาปของคนอิวนะครับ 1장은 이방인들의 죄 บทที่1นะครับสำหรับเรื่องความบาปของคนต่างชาติคริสเตียนคนต่างชาติ 2장은 이방인들의 죄. 자, 다시 1장은 이방인들의 죄. บทที่1นะครับเรื่องความบาปของคนต่างชาติ
2장은 유대인들의 죄, แล้วก็บทที่2ของโรมนะครับเป็นเรื่องความบาปของคนอิว 3장은 이방인과 유대인들의 모든 사람들의 죄를 다뤄주고 แล้วก็ 있다는 บทที่ 말이에요. 3นะครับเรื่องความบาปของมนุษย์ทุกๆคนนะครับ 그러면서 사도 바울은 로마 교회를 향해서 ก็เลยอาจารย์เปาโล 요 두 가지를 강조하고 นะ 있다는 ครับเน้น 거예요. สองอย่างนี้นะครับในทั้งพระธรรมโรมนะครับ 우리에게 이루어지는 의는 율법을 지켜서 이루어지는 것이 아니라 내 죄를 해결하신 예수의 피의 공로를 믿음으로만 이루어지는 거야. ความชอบธรรมนะครับเกิดขึ้นในชีวิตของเรา โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น 내가 예수의 피로 구원받았다면 과거에 이방인으로 있을 때 예수를 믿기 전에 삶을 그대로 죄를 지으며 방종하며 살지 말고 เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมเกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็ควรจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้านะครับ 하나님의 말씀의 간섭을 받아야 된다는 것을 로마서 전체를 통해서 말씀하고 있습니다. ของพระเจ้าเราก็ขอให้พระเจ้าของพระเจ้าช่วยชีวิตของเรานำชีวิตของเรา 이해하십니까? นะครับสองสิ่งนี้นะครับเข้าใจเร็วไหมครับ 로마서만 이런 구조로 되어 있는 게 아닙니다. แล้วไม่ใช่รวมเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ 고린도 전후서도 요 두 가지의 구조로 되어 있고 หนึ่งโครินธ์ก็เหมือนกันนะครับมีมุมมองเดียวกัน 에베소서도 이 두 가지의 구조로 되어 เอ 있고 เฟซัสก็เหมือนกันนะครับมีสองอย่างนี้เป็นนะครับเป็นหลักนะครับเรื่องหลัก 사도 바울이 기록한 13개의 모든 서신들이 전부 이런 구조로 และ 이루어졌다 이 จดหมาย 말이에요. 13 ฉบับนะครับของอาจารย์เปาโลทั้งหมดนะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสองอย่างนี้นะครับเป็นหลัก 그렇다면 여러분과 함께 이번 주간에 함께 은혜 받을 이 요한계시록의 말씀은 어떤 구조로 이루어졌을까요? เพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็อยากจะถามว่าวิวรณ์นะครับวิวรณ์ก็จะมีนะครับมีโครงสร้างในการเขียน 요한계시록은 어떤 구조로 어떤 그림 어떤 전체적인 큰 맥락의 주제로 흘러가고 있을까요? ในวิวรณ์นะครับมีหัวข้อหรือประเด็นที่สำคัญนะครับอะไรบ้างเป็นโครงสร้างไฟวิญญาณในการเขียนวิวรณ์เป็นอย่างไรบ้างทราบไหมครับ 듣고 있는 거죠? ฟังอยู่ไหมครับหรือหลับอยู่ 예? 하이 거기 듣고 있는 기요? ฟัง 듣고 있는 ฟัง 거죠? ทุกคนฟังอยู่ไหมครับ 확실히 듣고 있어요? ฟังจริงๆใช่ไหมครับ 지금까지 설명한 거 쭉 한마디도 빠지면 나와서 설명해 보세요. 지금까지. 예. นะครับให้ขอให้อธิบายนะครับ ตั้งแต่แรกถึงตอนนี้นะครับ อาจารย์สอนเรื่องอะไรบ้าง 자 그러면 요한계시록도 어떤 구조를 갖고 어떤 구조 속에서 이제 기록되었는가를 짐작할 수 있지 않겠습니까? ก็เลยเราก็ควรจะคาดนะครับว่าวิวรณ์นะครับมีการโครงสร้างการเขียนยังไงนะครับมี 그래서 ประเด็นสำคัญเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง 그래서 사실은 요한계시록은 다른 것 아무것도 몰라도 하나만 알면 돼. ที่จริงนะครับประเด็นสำคัญมากมีสิ่งเดียวในวิวรณ์นะครับ 첫째 예수가 누구인가? ก็คือถ้าเป็นเราแยกเป็นสองข้อนะข้อที่หนึ่งนะครับก็คือพระเยซูเป็นใคร 두 번째 하나님의 말씀에 대해서. แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือพระวจนะของพระเจ้า 그래서 성경에 보면 예수의 증거를 가진 자들과 하나님의 말씀을 인하여 목배임을 받기까지 순종을 강조한다 이 말이에요. ก็เลยวิวรณ์นะครับเน้นเรื่องการนะครับการเป็นพยานของพระเยซูคริสต์นะครับผู้เป็นพยานของพระเยซูคริสต์แล้วก็พระวจนะของพระเจ้านะครับผู้ที่นะครับยอมสละชีวิตของตัวเอง เพราะพระวจนะของพระเจ้านะครับวิวรณ์ก็เน้นเรื่องสองสิ่งนี้นะครับเป็นอย่าง 자 นี้ 그래서 요한계시록이 왜 기록이 되었느냐면 하나님의 말씀 때문에 기독교인들이 핍박을 받는 겁니다. นะครับวิวรณ์นะครับถูกเขียนขึ้นมา เพราะนะครับมีคริสเตียนจำนวนมากที่ถูกข่มเหง 예수님이 나의 เพราะ 주요 พระวจนะของพระเจ้า 나의 하나님이라고 한 고백 때문에 핍박을 받는 거예요. มันทุกข์ข่มเหงมากนะครับเพราะการสารภาพว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา 요한계시록을 기록할 당시의 성도들의 상태는 두 가지 때문에 핍박을 받는 겁니다. นะครับในช่วงนั้นนะครับคริสเตียนจำนวนมากถูกข่มเหงด้วยสาเหตุสองอย่าง 이 두 가지가 충분 조건으로 되어 있을 때
핍박을 받는 거예요. เมื่อนะครับมีสาเหตุสองอย่างนะครับด้วยกันนะครับทำให้เกิดการข่มเหง 그래서 사도 요한이가 요한계시록을 기록하면서 야 너희들이 왜 핍박받는지 알아? 요 두 가지 때문에 핍박을 받는 거야. ก็เลยนะครับโยนนะครับอัครทูตผู้เขียนวิวรณ์นะครับอธิบายสองอย่างนี้เป็นหลักอย่างสม่ำเสมอในพระธรรมวิวรณ์นะครับ 첫째 하나님의 말씀을 지키는 것 때문에 핍박받는 거야. มันให้พวกคนที่ถูกข่มเหงอยู่นะครับให้ตระหนักรู้ว่าพวกเขาถูกข่มเหงเพราะนะครับการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 두 번째 예수님이 나의 주요 나의 하나님이셔서 나를 구원하신 분이시다. 나는 이 고백 때문에 핍박받는 거야. 네. 라고 하면서 그들에게 편지를 기록한 กา 겁니다. รข่มเหงนั้นเกิดขึ้นเพราะการสารภาพต่อผู้อื่นนะครับว่าองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ไถ่บาปของตัวเอง 너희들이 잘못해서 너희들이 죄를 져서 너희들이 신앙생활을 잘못해서 핍박받는 게 아니라 ไม่ใช่ชีวิตของตัวเองของเขาเองทำความบาปหรือทำผิดพลาดหลายอย่างก็เลยพวกเขาถูกข่มเหงไม่ใช่เป็นอย่างนั้น 하나님의 말씀대로 살려고 몸부림을 치기 때문에 핍박을 받고 การข่มเหงก็เกิดขึ้นเพราะพวกเขาก็ตั้งใจเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 예수님이 나의 주요 예수님만이 나의 하나님이라는 이 고백 때문에 핍박받는 และพอ 거야. เขาสารภาพว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวในชีวิตของเขาก็เลยพวกเขาก็ถูกข่มเหงไป 그러므로 이 핍박 때문에 하나님 말씀에 불순종하지 마. ก็เลยโยนนะครับหนุนใจกลุ่มคนที่ถูกข่มเหงนะครับให้มีชีวิตนะครับที่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอด 이 핍박 때문에 예수님이 너의 구세주라는 사실을 부인하지 마. แล้วอย่าปฏิเสธนะครับว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวในชีวิตของท่านตลอดไป 끝까지 믿음을 지켜. ก็เลยโยนนะครับหนุนใจนะครับกลุ่มคริสเตียนนะครับที่กำลังถูกข่มเหงว่าจงรักษาความเชื่อตลอดไป 이 중심 축, 이 말씀의 핵심을 가지고 기록한 것이 요한계시록의 말씀이라 이 อันนี้ 말이에요. นะครับเป็นโครงสร้างหลักนะครับสำคัญที่สุดในการเขียนวิวรณ์นะครับวิวรณ์ 그래서 요한계시록은 666이 무엇인지를 몰라도 우리가 신앙생활하는 일에 아무런 지장이 없어요. เพราะฉะนั้นนะครับแม้ว่าเราไม่เข้าใจความหมายของหมายเลข666นะครับว่าอันนี้หมายความว่าอะไรไม่เป็นไรไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือเรื่องการข่มเหงเกิดขึ้นเพราะการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 바다에서 올라오는 짐승이 무엇인지 땅에서 올라오는 짐승이 무엇인지 몰라도 우리가 천국 가는 일에 아무 ไม่ว่า 상관없어요. เราไม่รู้ว่านะครับสัตว์ร้ายนะครับที่นะครับลอยขึ้นมาจากน้ำทะเลนั้นเป็นความหมายว่าอะไร ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า และการสารภาพว่าพระเยซูเป็นใคร 이 두 가지 하나님의 말씀과 예수의 증거 이 두 가지 때문에 천국을 가기도 하고 지옥에 떨어지기도 하는 거예요. เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้นะครับที่สำคัญมากทำให้เราไปสวรรค์ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้นะครับไม่เกี่ยวกับสองสิ่งนี้นะครับอาจจะตกนรกก็ได้ 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 신앙생활하는 사람들에게 중요한 것 두 가지가 뭐예요? ก็เลยสองสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียนเราคืออะไรครับ나를 씻어주신 예수님의 보혈 테이프 늘어나는 소리입니다. 테이프 늘어나는 여기서 옛날에 테이프 사용했나요? 테이프 늘어나는 소리. 아니면 테이프ที่นะครับเหมือนเทป 테이프 늘어나는 소리. ยืดยาว เวลาเครื่องเสียงมีปัญหาแล้วก็เทปก็เหมือนเสียงถูกยืดยาวไปอย่างนี้ใช่ไหม 요한계시록은 두 가지를 절대 기억해야 돼요. นะครับวิวรณ์นะครับมีสองเรื่องนี้นะครับสำคัญมากเป็นหลักครับ 하나님의 말씀과 예수의 증거. ก็คือการพยานของพระเยซูคริสต์แล้วก็พระวจนะของพระเจ้า 우리 좀 덥죠? ร้อนไหมครับทีนี้อากาศร้อนไหมครับหรือไม่ร้อน 괜찮아요? โอเคไหมครับ 막 이게 더워서 그런지요. รู้สึกว่าอากาศร้อนก็เลยเสียง ผมจะยกปากตะกี้ปาก ยืดยาวไป เพราะอากาศร้อนนะครับ 은혜가 돼요? กำลังได้
รับพระคุณอยู่ไหมครับ 두 가지를 기억해야 돼요. สองอย่างเนี่ยครับสองสิ่งนี้ 뭘 기억해야 ขอ 돼요? ให้ทุกคนจำไว้ตลอดไป 하나님의 말씀과 예수의 증거. ก็คือพระเจ้าของพระเจ้า 하나님의 말씀과 참- 예수의 증거. คำการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้วก็พระเจ้าของพระเจ้า 예수의 증거라는 말은 예수님만이 나의 구세주요 나의 하나님이라는 고백이에요. การพยานของพระเยซูคริสต์ก็คือนะครับพระเยซูเพียงผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้ที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเรา 자, 누가 여러분에게 물어봅니다. 누가 여러분에게 물어봐요. ถ้าใครมาถามกับเรานะครับ 요한계시록의 주제가 뭡니까? และ 라고 หัวข้อหรือ 물어보면 ประเด็นสำคัญที่สุดจากพระธรรมวิวรณ์คืออะไร 여러분은 뭐라고 และ 대답하요? พี่น้องจะตอบว่าอย่างไรครับครับเยซู님의 증거 하나님의 말씀 예수님이 나의 주, 나의 그- 하나님이라는 증인이기 때문에 내가 핍박받는 거예요. ก็เลยนะครับการข่มเหงก็มันอาจจะเกิดขึ้น เพราะการพยานของเรา การพยานของเราว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่ไถ่บาปของข้าพเจ้า 하나님 말씀에 순종하는 것 때문에 내가 การ 핍박받는 ข่มเหง 거예요. อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านได้นะครับ เมื่อเราตั้งใจเชื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้า 자, 제가 이제 10월에 10월 뚫라. 16일, 17일, 18일이 วัน 어떤 ที่ 날이냐면 16 17 18ในเดือนตุลา 인도에서 힌두교인들이 휴일이랍니다. นะครับ 휴일. ช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดของประเทศอินเดียนะครับ 그래서 작년에 인도 부흥성회를 주최했던 어떤 교회 교단의 총회장님이 저에게 부탁을 했습니다. ก็เลยนะครับผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะครับคนอินเดียนะครับคริสเตียนคนอินเดียก็มาคุยกับอาจารย์นะครับ 작년에 힌두교인 100명이 예수님을 구주로 고백한 그 사건을 보고 저에게 간절히 부탁을 했어요. เพราะเมื่อปีที่แล้วก็มีงานฟื้นฟูแล้วก็คนศาสนาฮินดูนะครับเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นจำนวนมากจริงๆครับ 힌두교인들이 한 자리에 100명이 모여서 그것도 그들은 천막 밖에서 설교를 들었어요. จำนวนประมาณ100 คนนะครับที่มาร่วมกัน แล้วก็ฟังคำแบ่งปันคำเทศนาของอาจารย์นะครับ นอกเต็นท์นะครับฟังจากข้างนอก 100명이 모여서 그들이 진실이든 진실이지 않든 예수님이 나의 구세주, 나는 죄인이요 예수님이 나의 죄를 해결하신 나의 구세주님을 믿습니다라고 하는 이 고백을 한 이것이 처음 있는 일이라고 말해요. แล้วนะครับผู้รับใช้เป็นผู้นำของคริสตจักรในอินเดียก็มาบอกกับอาจารย์ว่า คนฮินดู100 กว่าคนเปิดใจต้อนรับพระเยซู แล้วสารภาพว่าพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอด อันนี้เป็นนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่คนฮินดูมา100 คนแล้วก็รับเชื่อพระเยซูคริสต์อย่างนี้เขาไม่เคยเห็นนะครับเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็น 그래서 작년에 그 교단 총회장님이 저에게 말씀하셨어요. ก็เลยเขาก็งานเสร็จแล้วก็มาบอกกับอาจารย์นะครับว่า 2026년 10월 16, 17, 18일이 네, 비니. 힌두교인들 휴가인데 เดือนตุลา 휴일인데 วันที่ 16 ถึง 18 นะครับเป็นวันหยุดของอินเดีย 힌두교인들을 1000명 초청할 เพราะ 테니까 เราจะจัดงานแล้วก็เชิญชวนคนฮินดูศาสนาฮินดู 1,000 คนสำหรับปีนี้ 저에게 전도 집회를 해달라는 ก็ 겁니다. เลยขอให้อาจารย์มาประกาศ แล้วก็จัดงานประกาศนะครับสำหรับคนฮินดูศาสนาฮินดู 1,000 คนได้ไหม 혹시 여러분은 이 태국 땅에서 지나가다가 저 사람이 불교인이라고 합시다. 그 그러니까 사람에게 예수 믿고 천국 가세요라고 하면 그 사람이 여러분을 향해서 몽둥이 들고 두들겨 팹니까 안 팹니까? นะครับสมมตินะครับเราก็เดินถนนนะครับแล้วก็เห็นคน1 คนนะครับอาจจะเป็นไม่เป็นคริสเตียนนะครับไม่เป็นคริสเตียนแล้วก็พี่น้องก็บอกว่าเชื่อในพระเยซูเถอะเชื่อในพระเยซูเถอะแล้วก็คนไทยที่ฟังคำประกาศแบบนี้นะครับเขาก็จะมาตีเราหรือไม่ตีเราครับตีตีหรือไม่ตี안 때린답니다.ไม่ตี ใช่ไหมครับไม่ตี 도끼로 갖다가 도끼로 갖다 목을 찍어서 목을 끊습니까 안 끊습니까? เอาหอบแหลมมาตัดคอหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไหมครับ 인도는 그런 일들이 굉장히 แต่ 많아요. ประเทศอินเดียนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับจริงๆ 그리고 인도는 정치인들이 힌두교인들이 굉장히 많기 และ 때문에 พวกนักการเมืองในอินเดียนะครับ 힌두교인들이 ส่วนใหญ่ก็เป็นคนฮินดู 힌두교인들이 기독교인들의 목을 도끼로 찍어 죽여도 절대로 살인죄로 붙잡혀 ก็เลย 들어가지 แปลว่าคนศา 않습니다. สนาฮินดูตัดคอของคริสเตียนนะครับก็ไม่มีบาปไม่เป็นบาปเพราะ 여러분, ว่านักการเมืองส่วนใหญ่เป็นคนฮินดู แล้วก็อนุญาตแล้วก็ไม่ลงโทษ 여러분 10월에 이번에 10월에 힌두교인들을 상대로 전도 집회하러 가요. แต่อาจารย์ก็ต้องไปนะครับเดือนตุลาต้องไปที่ประเทศอินเดียนะครับ 내년에 제가 여러분을 이 태국에 또 못 올 수도 ก็เลย 있습니다. ปีหน้านะครับไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะรอดชีวิตมาอีกครั้งได้หรือเปล่า 혹시 이 목이 끊어 도끼에 의해서 목이 잘려서 목만 올 수도 있어요. อาจจะถูกตัดคอนะครับ แล้วก็มันหัวของอาจารย์เท่านั้นก็มาที่นี่ก็ได้ 자, 여러분에게 이 얘기를 왜 하느냐면 อาจารย์ก็เล่าเพราะว่า 저는 하나님 앞에 요 두 가지를 이루면서 살고 싶은 เพ 거예요. ราะอาจารย์ปรารถนาที่จะทำที่จะใช้ชีวิตตามสองสิ่งนี้นะครับอย่างสุดจิตสุดใจจริง 하나님의 말씀과 예수의 증거. ๆพระเจ้าของพระเจ้าและการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้าอยากจะ 하나님의 ทำตาม 말씀과 예수의 증거. พระเจ้าของพระเจ้าและการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า 하나님의 말씀과 예수의 증거. พระเจ้าของพระเจ้าและการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า 하나님의 말씀과 예수의 증거. พระเจ้าของพระเจ้าและการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า 하나님의 말씀과 예수의 พระ 증거. เจ้าของพระเจ้าและการพยานของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 하나님의 말씀과 พระ 예수의 เจ้าของพระเจ้า 증거. และการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า 아니 어디 도둑질하러 갑니까? นะครับกำลังไปขโมยเหรอ 아멘. 아멘. 무슨 도둑질하러 가요? ทำไมไม่มั่นใจทำไม 하나님의 말씀과 พ 예수의 ระเจ้าของพระเจ้า 증거. และการพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า 아니 왜 저 이런 표현은 하지 말고 이게 왜 저기 아예 쓰지를 말아야 되긴 왜 저기는 아멘 안 해? ทำไมคนฝั่งโน้น 그 작년에 ไม่พูดอาเมน 작년에 그 무슨 대회에서 1등한 사람이라는 그건 아닌가? 예전에 그전 왜 아멘 안 하는 거예요 도대체? คุณโยบอกว่าอาเมนใช่ไหมครับอาเมน 지랄하고 앉았네. 절대 얘기하지 마라 옆에다 얘기하지 말라고. 한국의 방식이 자 여러분 이 두 가지는 우리 신앙생활의 พ 핵심이에요. ระสองสิ่งนี้นะครับเป็นเหมือนเสาหลักจริงๆนะครับในชีวิตไฟวิญญาณของเรา 사도 바울이 기록한 13개의 서신은 이걸 강조하고 있는 거예요. นะครับก็เลยจดหมายทั้ง 13 ฉบับของอาจารย์เปาโลก็สอนเรื่องสองสิ่งอย่างนี้ 요한 계시록의 말씀도 이것을 강조하고 있는 วิวรณ์ข 거예요. องยอห์นนะครับก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกันครับ 이거 잊어버리지 ก็เลย 맙시다. ขอให้ทุกคนจำสองอย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับ 잊어버리지 맙시다. อย่าลืมนะครับ 잊어버리면 ถ้าลืมนะครับ 혹시 하나님께서 내년에도 저를 이곳에 보내주셔서 타파자. 여러분을 만나게 하신다면 อาจารย์รอดชีวิตมานะครับในปีหน้าแล้วก็ได้พบอีกครั้ง 이것을 요 두 가지를 잊어버리신 분이 แล้ว 있다면 ถ้าใครลืมสองสิ่งนี้ไป 물어봤는데 대답을 ถ้าอาจาร 못하면 ย์ถามแล้วก็ใครที่ไม่ตอบไม่ได้ 이빨을 อา 뽑아버리겠습니다. จารย์จะนะครับมันถอนฟันทั้งหมดของท่าน 절대로 우리 신앙생활에서 잊어버리면 안 되는 두 อย่า 가지. ลืมนะครับสองอย่างนี้นะครับสำคัญมาก 뭐냐고 물어보는 거예요. นะครับถามแล้วก็ตอบว่าอะไรครับสองอย่างคือ하나님의 말씀 예수의 증거 การเป็นพยานของพระเยซูคริสต์แล้วก็พระวจนะของพระเจ้า 다른 사람 다 대답했는데 왜 늦 ทำไมตอบช้านะครับตอบทีหลัง 우산 가져와. 우산 가져와 저쪽 줘. 아무나 더 주고. เอาร่มคืนมาให้กับผู้อื่นดีกว่า 요 두 가지.
สองอย่างนี้นะครับ 절대 잊지 สองอย่าง 말자 이 นี้ 말이에요. ขอให้จำตลอดไปนะครับ อย่าลืม 제가 목회를 ข้าพเจ้า 제가 목회를 90 내 목회 몇 년 되어 했지? อาจารย์ก็ 제가 นะครับ 1993년 8월 14일에 목회를 시작했습니다. อาจารย์ก็รับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาภิบาลนะครับ ตั้งแต่ปีคศ1993นะครับเดือนสิงหาวันที่ 지금 목회한 지가 몇 년이요? 14 ก็ถึงปัจจุบันนะครับก็ใช้เวลามาประมา 지금 ณ 목회한 지 33년 됐어요. 33 ปีนะครับถึงวันนี้ 33년 동안 지금까지 핍박이 끊어지지 않습니다. นะครับตลอด33 ปีที่ผ่านมานะครับมีการข่มเหงนะครับเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอจริง 그 이유가 뭐겠어요? ๆ เพราะว่าอะไรครับพี่ 요 두 가지 때문입니다. อาจารย์ก็ยึดสองอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรับใช้ 그러면 내가 하나님의 말씀대로 다 살고 있기 때문에 내가 말씀대로 살고 있기 때문에 핍박받는 겁니까? นะครับมันการข่มเหงก็เกิดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะอาจารย์ก็นะครับเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกคำของพระองค์ก็เลยการข่มเหงเกิดขึ้นไหมครับ 나는 하나님의 말씀대로 살 수 있을 만큼의 능력이 되지 못해요. ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ก็มีความจำกัดมีความสามารถน้อย แล้วก็เชื่อฟังเท่าที่อาจารย์เชื่อฟังพระเจ้าได้ ก็อาจารย์ก็พยายามแต่มีความจำกัดในการเชื่อฟัง 어떤 때는 죄의 생각을 가지고 어떤 때는 죄의 방- 마음을 품고 นะครับความคิด 어떤 ที่ไม่ 때는 ดี 죄의 หัวใจที่ไม่บริสุทธิ์ 행동을 할 때가 있다 이 การ 말이에요. กระทำที่ไม่ดีก็มีนะครับในชีวิตของข้าพเจ้า 그러나 네. 하나님의 말씀의 간섭을 받는 겁니다. นะครับพระวจนะของพระเจ้าครับนำทุกอย่างของข้าพเจ้าอย่างสม่ำเสมอ 하나님의 말씀의 간섭을 받아서 예수의 피를 움켜쥐고 생각으로 범하는 죄 회개하고 마음으로 범하는 ก็เลย 죄 พระวจนะของ 회개하고 พระเจ้านะครับทำให้อาจารย์นะครับนึกถึงพระคุณพระเลยของพระเยซูคริสต์ก็เลยยอมสารภาพว่าเมื่อข้าพเจ้ามีหัวใจไม่ซื่อสัตย์ความคิดที่ไม่ดีอย่างนี้นะครับ 하나님의 말씀의 간섭을 받으며 회개하면서 말씀대로 살게 해달라고 기도하면서 성령님을 의지한다 이 ก็ 말이에요. เลยข้าพเจ้านะครับพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้พระวจนะของพระเจ้านะครับนำจิตวิญญาณก็เลยข้าพเจ้ายอมสารภาพนะครับแล้วก็นะครับกลับใจใหม่ 그리고 예수의 십자가의 피에 공로 앞에 하나님 앞에 감사해서 저는 내 목숨을 하나님께 드리기로 작정한 겁니다. ก็เลยข้าพเจ้าให้พระคุณของพระเยซูคริสต์อยู่หน้าข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ายอมอยู่หลังไม้กางเขนพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ 이렇게 할 수 있는 것은 두 가지의 말씀과 예수의 증거. เพราะมีสองอย่างนี้นะครับที่ข้าพเจ้าจำไว้ตลอดนะครับ จ้ะ แล้วก็พยายามทำตาม 요 두 가지를 5번씩만 고백을 합시다. ขอให้ทุกคนนะครับพูดนะครับด้วยเสียงดังนะครับสองอย่างนี้สัก5 ครั้งนะครับ5 ครั้ง 나는 첫째 나는 끝까지 예수의 증거를 가지리라. นะครับข้อที่หนึ่งว่าข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไป 두 번째 나는 하나님의 어디서 말씀을 존귀히 여기리라. ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไป 자, 옆 사람, 자, 나 혼자 다 주먹 딱 불 끈 แล้วก็ 쥐고 주먹 ตาม 딱 อาจาร 줘. ย์นะครับทำตามนะครับแสดง จุ๊บ ความ จุ๊บ จริงใจ จุ๊บ ต่อหน้าพระเจ้านะครับกำมือแบบนี้ทำแบบนี้ 나는 끝까지 예수의 증거를 ที่ 가지리라. เหนือข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไป 나는 하나님의 말씀을 존귀히 여기리라. ข้าพเจ้าเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไป 자, 5번. 5 ครั้งแบบนี้นะครับ5 ครั้ง 자, 시작. ข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไปข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าของพระเจ้าตลอดไปข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไปข้าพเจ้าเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไปข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไปข้าพเจ้าจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไปข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไปข้าพเจ้าเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไป
ข้าพเจ้าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไปข้าพเจ้าเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดไป 아니 소도 못 쉬어 소도 จับไม่แลกก็ไม่ได้เหรอ จับทำกี่รอบมา 자 오늘 이제 첫 시간에 오늘 첫 시간에 아니, 맨 처음 여러 원래 가지를 좀 말씀드리려고 했는데 가장 기본적인 거에서만 이렇게 맴돌았어요. ความเข้าใจในเสวนาครั้งนี้นะ 한 10분 정도 통성 기도하고 เราจะอธิษฐานสัก10 นาทีด้วยกันนะครับอย่าง 한 10분 สุดจิต 쉬고 สุดใจ 다시 또 우리가 말씀 นะครับ 듣겠습니다. แล้วก็พักกัน10 นาที หลังจากนั้นจะเรียนครับต่อไปครับ 커피 좀 진하게 마셔서 오후에는 แล้วก็ 활기 ข 있게 อให้ 말씀을 ทุกคน 들으시고 นะครับดื่มกาแฟลดข้มนะครับมานะครับแล้วตื่นตัวแล้วก็ตั้งใจฟัง 할렐루야. ฮาเลลูยา 뭐 여러분들이 먼 곳에 오셔서 먼 곳에서 오셔서 피곤하겠죠. มาจากไกลเขาก็เข้าใจนะครับก็เลยเหนื่อยก็เลยง่วงใช่ไหมครับ 맞죠? ใช่ไหมครับมาจากไกลใช่ไหมครับไกลบ้าง 맞기는 개뿔. ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ 나는 한국에서 왔어. ข้าพเจ้ามาจากเกาหลี 합심해서 우리เราจะอธิษฐาน 10분간 통성으로 ด้วยการ 기도합시다. 10 นาทีด้วยกันนะครับอธิษฐานด้วยเสียงของเรา 하나님의 말씀을 귀하게 여기지 못한 죄를 용서하옵소서. พระเจ้ายกโทษการไม่เชื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้าในชีวิตของเรา 예수의 증거를 온전히 갖지 못했음을 พระ 용서하옵소서. เจ้ายกโทษที่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพยานของพระเยซูคริสต์อย่างเต็มที่ 주여 내 평생의 말씀을 끝까지 순종하게 하시고 ขอพระเจ้านำชีวิตของเราทั้งหลายให้มีการเชื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้า 그 말씀을 존귀히 여기게 하시고 และทุกคนได้เป็นผู้ที่ถวายพระเกียรติแด่พระวจนะของพระเจ้า 예수의 증거를 갖게 하옵소서. ทุกคนหลักฐานของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา 주여 세 번 부르고 ร้ 기도합니다. องเรียกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์3 ครั้งแล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะครับ 주여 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 생명의 주님 은혜와 사랑을 감사합니다. 우리가 예수 그리스도 안에서 하나님이 살 수 있는 은혜 베풀어 주심을 감사합니다. 우리를 멸망과 판멸에서 구속하여 주시고 하나님의 십자가의 피의 은혜의 사랑으로 살 수 있게 해주심을 감사합니다. 우리를 멸망에서 판멸에서 지옥에서 건져주시 그 크신 하나님의 생명의 은혜를 날마다 기억하게 하시고 한 사람도 예수님이 나를 위해 피 흘려주듯이 그 십자가의 피의 공로를 막박하고 잊어버리는 지옥 갈 자가 되지 않도록 주여 도와주시옵소서. 우리는 말씀의 간섭을 받아야 되는데 하나님의 말씀의 간섭을 받지 아니하고 사람의 간섭을 받으며 환경의 간섭을 받으며 상황의 간섭을 받으며 하나님의 말씀을 존귀히 여기지 못한 것 주님 용서하여 주시옵시고 어리석은 삶의 작태를 보이지 않도록 하나님 저희를 정신 바짝 차려서 하나님의 말씀을 간섭을 받으며 예수의 증거를 끝까지 지켜내는 우리 모든 믿음의 성도들 주의 종들 사역자들이 되게 하여 주시옵소서. 어떤 일이 있어도 속지 않도록 도와주시옵소서. 모든 하나님이여 주의 종들이 하나님이 쓰시는 사람들이 하나님 믿음을 잊어버리지 않게 도와주시옵소서. 믿음을 잊어버리지 않게 도와주시옵시고 오직 예수의 증거를 가지고 신앙생활하는 믿음에 하나님이 우리 믿음의 사람들 되게 하여 주시옵소서. 내가 하나님이 교회에서 충성한다고 해서 천국 가는 것이 아니라 내가 하나님의 교회의 수를 안다고 천국 가는 것이 아니라 우리는 반드시 죄를 해결받아야 됩니다. 죄를 해결받을 수 있는 능력은 내가 말씀에 순종했기 때문에 죄를 해결받는 것이 아니라 회개를 통해서만이 우리의 죄를 해결받사오니 우리 정신 바짝 차려서 예수 그리스도의 생명과 능력으로 충만하게 하시고 하나님의 말씀에 신령한 자유로 하나님의 말씀의 능력과 권세로 하나님의 죄를 깨닫고 예수 그리스도의 십자가의 피의 능력을 힘입어 죄를 회개하고 하나님의 기쁘신 뜻대로 순종하는 능력의 사람 예수의 피에
젖은 사람, 하나님의 말씀에 의지하여 순종하는 능력의 사람, 이적의 사람이 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. 저주받은 악한 완성한 귀신의 강요한 기계에 속지 아니하도록 도와주시옵소서. 믿음의 주를 온전케 하시는 오직 예수 그리스도만 바라보게 하시고 예수 그리스도의 십자가의 피의 사랑, 예수 그리스도의 십자가의 피의 능력, 예수 그리스도의 십자가의 피의 은혜가 가득하게 하여 주시옵소서. 하나님 앞에 철저히 날마다 하나님 앞에 나가야 될 만한 큰 죄인이요 불량무식한 죄인인가를 날마다 깨닫고 발견하고 하나님 앞에 죄인임을 고백하며 예수 그리스도의 십자가의 피의 은혜로 살기에 부족함이 없게 하여 주시옵소서. 저주받은 영수받은 사단 귀신은 회개하는 삶을 살지 못하도록 예수의 증거를 갖지 못하도록 하나님의 말씀의 간섭을 받지 못하도록 얼마나 하나님의 많은 수작을 부립니까. 이 저주받은 영수에게 당하지 아니하도록 하나님 도와주시옵시고 분별하게 해주시어서 분별하게 해주시어서 분별하게 해주시어서 용수 악한 막에서 간 귀신에게 절대로 속지 아니하게 하여 주시옵소서. 속지 아니하게 하여 주시옵소서. 속지 않게 도와주시옵소서. 속지 않게 하여 주시옵소서. 믿음의 주요 온전케 하시는 오직 예수 그리스도만 바라보게 하시고 하나님을 믿음의 사람들이 하나님의 말씀의 날마다 간섭을 받으며 하나님의 육신의 생각 육신의 정리로 하나님 육신의 소욕에 이끌려 나가지 아니하도록 날마다 성령과 능력으로 충만하게 하시고 예수 그리스도의 십자가의 피의 사랑의 능력과 정신으로 충만무장하여 무슨 일이 있어도 영혼의 때 가장 아름다운 최상의 능력 있는 삶을 영적으로 살기에 부족함이 없게 하여 주시옵소서. 하나님은 성경을 통하여 들을 길을 열어주시고 깨달을 수 있는 마음을 주시옵소서. 들을 길을 열어주시고 깨달을 수 있는 마음을 주시옵소서. 하나님의 마음 하나님의 깊은 것까지라도 분방할 수 있는 성령의 사람 믿음의 사람 예수의 피에 젖은 사람이 되게 하여 주시옵시고 오늘 하나님의 살아계심을 체험하는 하나님의 살아계심을 경험하는 하나님의 살아계심을 확실히 하는 믿음의 사람 예수의 피에 젖은 사람 성령의 사람 능력의 사람 이적의 사람이 될 수 있도록 신령한 예수의 본 말씀의 능력의 권세로 충만하게 하여 주시옵소서. 예수의 피의 능력과 권세로 충만하게 하옵소서. 예수의 피의 능력과 권세로 충만하게 하시고 예수 안에서 날마다 승리하며 하나님의 말씀의 강섭을 받는 이것이 얼마나 우리에게 소중하고 필요하고 얼마나 우리에게 필요하고 전부의 정인다는 분명히 깨닫고 예수 그리스도의 십자가의 피의 능력 안에서 승리하기에 부족함이 없게 하여 주시옵소서. 하나님 믿음을 주시옵소서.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  그리고 주님의 마음을 알게 하시고 주님의 심정을 알게 하시고 하나님과 주님과 심정에 통하는 믿음의 사람들 되게 하옵소서. 하나님 고맙습니다. ขอบคุณพระบิดาเจ้า 죄로 지옥 갈 수밖에 없는 나 예수의 피로 죄사함 받게 해주심을 ขอบคุณพระเจ้า 감사합니다. สำหรับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระล้างความบาปของข้าพ 우리 เจ้าทั้งหลาย 평생에 하나님 말씀의 간섭을 받으며 살게 และขอ 하옵소서. ให้พระเจ้าของพระเจ้านำชีวิตของเราทั้งหลายตลอดไป 마귀 역사는 이 두 가지를 잊어버리게 합니다. แล้ววิญญาณมารซาตานก็ทำให้เรา 하나님의 말씀과 예수의 증거를 갖지 못하게 มารซา 합니다. ตานศัตรูของพระเจ้าก็ให้เราลืมพระคุณของพระโลหิตของพระเยซู 원수에게 속지 않게 하시고 พระเจ้าข้าขอพระเจ้าปกป้องชีวิตของเราทั้งหลาย 말씀을 듣고 깨달아 날마다 그 말씀의 간섭을 받으며 살게 และขอให้พระเจ้า 하옵소서. ของพระเจ้านำชีวิตของเรา และขอพระเจ้าทรงประทานความเข้าใจที่ถูกต้องในพระคัมภีร์ของพระเจ้า 말씀 내 간섭받지 못하게 만들고 예수의 피의 공로를 잊게 만드는 너 악한 마귀야. แล้ววิญญาณมารซาตานที่เป็นศัตรูของพระเจ้านั้นเอ๋ย 예수님의 이름으로 너를 꾸짖노라. เราสั่งเจ้าว่า
여기 모든 목사님, 사모님 그리고 사역자들에게서 떠나가 จงออกไป 떠나가 จงออกไป 떠나가 มารซาตานจงออกไปวิญญาณซาตานจงออกไป 떠나가 ผีมารซาตานจงออกไป 떠나가 จงออกไป 떠나가 จงออกไป 떠나가 ออกไป 떠나가 ออกไป จงออกไป 떠나가 여기 병든 자 있거든 주님이 고쳐 주시옵소서 ถ้ามีใครที่มีความเจ็บปวดในร่างกายของพระเจ้าทรงประทานการรักษา 악한 영의 매인 자는 저주받은 귀신이 떠나가게 แล้ววิญญาณ 하옵소서 ซาตานที่รบกวนชีวิตของลูกของพระเจ้าจงออกไปในวันนี้ 정신이 혼미한 자는 맑게 하옵소서 คนที่ไม่มีความสบายใจในเรื่องต่างๆขอพระเจ้าทรงมอบเสรีภาพ 믿음 없는 자는 믿음을 คน 주시옵소서 ที่มีความเชื่อที่ไม่เข้มแข็งขอพระเจ้าทรงประทาน ความเชื่อที่เข้มแข็งมากขึ้น 이종을 쓰신 하나님 ขอบคุณเราที่ 감사합니다 พระเจ้าใช้ผู้รับใช้ในชั่วโมงนี้ 영광을 ขอพระองค์ได้รับ 받으시옵소서 พระเกียรติ 예수님 이름으로 ในพระนามของพ 기도합니다 ระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 박수로 하나님께 영광 올려드립니다. 감사합니다. 영광 받으시옵소서. 감사합니다. 자, 5시에 시작하면 될까요? 네. 5시에 딱 맞아요. 시작을 해서 5โมงนะครับ5โมง 참 4시 4시에 ขอโทษ 시작. 4โมงนะครับ4โมงไม่ใช่ 4시에 4โมงนะครับเริ่ม 시작해서 5시 반까지 ถึง5โมงครึ่งนะครับ 축복합니다. พระเจ้าอวยพรครับครับ พี่น้องฟังประกาศนะครับมีอยู่2-3 เรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องฟังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ฟังไม่มีที่นอนในค่ำคืนวันนี้ หลายท่านไปรับบัตรแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนไปรับบัตรแล้วใช่ไหมครับ รับบัตรลงทะเบียนนะครับข้างหลังนะฮะแล้วท่านไปรับแล้วหลายท่านไม่ได้เซ็นชื่อรับบัตร ท่านไปลงชื่อด้านขวานะครับที่คุณเพนเนี่ยนะครับ แล้วก็ทยอยกันนะครับอีกท่านหนึ่งอาจจะสลับกันไปทานเบรกก่อนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับเราออกประตูไปนะครับอยู่ขวามือนะครับมีทั้งด้านในเป็นของสุภาพสตรีด้านข้างมาเอาเป็นของสุภาพบุรุษนะครับครับผมครับตอนนี้ทยอยเลยครับใครไปแจ้งเซ็นชื่อรับบัตรไปแล้วนะฮะท่านรับบัตรไปแล้วท่านไปเซ็นชื่อนะครับแล้วก็เพื่อจะยืนยันตัวตนว่าท่านมาในที่ประชุมแห่งนี้แล้วนะครับเพื่อท่านจะมีที่พักเพราะว่าเรายังไม่ได้ยืนยันกับทางโรงแรมว่าจะมีสักกี่ท่านนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแล้วก็ด้านหลังนะครับทั้ง2ด้านนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับมีเบรกอยู่นะครับเราจะเข้ามาพร้อมกันนะครับ 16 นาฬิกานะครับผม